สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้คุณผู้ชมครับโศกนาฏกรรมอีกครั้งหนึ่งของประเทศไทยนะครับใจกลางกรุงครับกับเหตุเพลิงไหม้ที่โรงเบียร์ชื่อดังนะย่าน5 แยกลาดพร้าวนะครับคุณผู้ชมครับจนตอนนี้ทำให้มีตัวเลขผู้เสียชีวิตนะฮะล่าสุดนะครับเป็น28ท่านแล้วนะฮะที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ผู้บาดเจ็บ60กว่ารายนะครับซึ่งในนี้สาหัสอยู่ประมาณ22รายนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นภาพก่อนเกิดเหตุนะฮะไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับนะเป็นค่ำคืนที่เอาละผู้ที่มารวมตัวกันนะครับก็มาเอนจอยมีความสุขกันนะครับกินดื่มร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานนะครับแต่แล้วความสุขก็ถูกพรากไปในเสี้ยววินาทีอยู่ๆฮะก็เกิดกลุ่มควันแล้วก็กลิ่นไหม้โชยมาจากคัทเอาท์เขาว่าอย่างนี้นะฮะเบื้องต้นจากคัทเอาท์อยู่บริเวณแถวเวทีนะครับคุณผู้ชมก่อนที่ไฟในร้านจะดับสนิทแล้วก็ทำกลางความมืดนี่แหละครับก็เริ่มมีควันพิษปกคลุมหนาทึบจนเขาบอกว่ามองไม่เห็นทางเลยนะครับซึ่งวินาทีนั้นคุณผู้ชมเป็นวินาทีโกลาหลครับต่างคนต่างต้องวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับคุณผู้ชมไปฟังเสียงครับนี่นะครับคุณผู้ชมไฟลุกลามเร็วจนน่าตกใจครับเพราะว่าเพียงไม่กี่วินาทีความร้อนและควันไฟที่สะสมอยู่ในด้านในของร้านนะฮะก็ทำให้เกิดเปลวไฟพุ่งทะลักออกมาทางประตูด้านหน้าอย่างรุนแรงเราไปดูฮะเฮ้ยนี่นะครับคุณผู้ชมความรุนแรงของเปลวไฟและควันพิษที่พุ่งออกมาทำให้หน้าร้านอย่างนี้คุณผู้ชมครับกลายเป็นฉากวิปโยคนักท่องเที่ยวนักท่องราตรีนะครับที่ไปเที่ยววิ่งหนีตายกันออกมาอยู่ในสภาพนะครับคุณผู้ชมเนื้อตัวถูกไฟลวกเสื้อผ้าก็ขาดบ้างละบางคนมีไฟลุกท่วมติดตัวออกมาจนพลเมืองดีต้องเข้าไปช่วยดับนะฮะแต่สิ่งที่สังคมกำลังตั้งคำถามและกลายเป็นกระแสดราม่าหนักที่สุดในเวลานี้ไม่ต้องพูดแล้วนะครับเรื่องของการถอดบทเรียนมันมีมากมายเหลือเกินในประเทศไทยไม่ต้องพูดคำนี้แล้วแต่คำถามแรกคือเกิดอะไรขึ้นกับทางหนีไฟด้านหลังร้านครับเพราะว่าพอเพลิงสงบลงเจ้าหน้าที่ไปพบร่างผู้เสียชีวิตนอนกองกันอยู่ในจุดเดียวนะฮะใกล้ๆห้องน้ำตรงนี้นะครับหลายรายเลยนะฮะคุณผู้ชมเขาบอกว่าประตูหนีไฟฝั่งหน้าห้องน้ำเนี่ยมันแคบมากและมีหนำซ้ำยังมีโต๊ะขายลูกอมวางกีดขวางอีกนะฮะนี่คือคำถามแรกคำถามที่สองคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยบางท่านบอกว่าประตูหนีไฟด้านหลังมันถูกปิดและกลอนมันถูกล็อกเอาไว้หนาแน่นถึง2 ชั้นใช่หรือไม่อันนี้ยังต้องสืบสวนสอบสวนกันเพื่อรอการยืนยันอีกชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเขาบอกว่าที่ล็อกเอาไว้เพราะอะไรเพราะกลัวลูกค้าแอบหนีโดยไม่จ่ายเงินฮะใช่หรือไม่ก็ต้องรอยืนยันกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีบางช่วงนะฮะที่นำเอาร่างออกมาจากประตูหลังที่เกิดเหตุนี่ฮะคุณผู้ชมดูครับถอยมานี่ครับใช่มีคนเยอะเลยห้องน้ำเข้าไปไม่ได้นะพี่ดับเพลิงครับพี่ประตูหลังคนนอนเทียบเลยพี่มาดูกับผมหน่อยเข้าไม่ได้ไงนี่พี่เข้านอนเทียบบานเลยเขามีหน้ากากไอ้ไม่มีหน้ากากวะสงสารเขาอะโอ้โหอะไรวะเนี่ยเคลียร์ช่วยหน่อยเคลียร์มีไหม
มีคนหนึ่งนี่มีคนหนึ่งเดี๋ยวนะ มันต้องเข้าไปพร้อมกันแล้วก็ออกมา มันหายใจลำบากแป๊บนึงเนี่ยทางเดินเนี่ย หนึ่งพอแล้วตรงนี้เลยใช่ไหมช่วยได้เลยตรงนี้เลย 1 2ก็ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนเอาเร็ว มาต่อแล้ว เร็ว ไปรับต่อผมรับหัวรถไงรถเลยพี่ นี่นะครับคุณผู้ชมก็เป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจถ่ายเอาไว้นะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าตรงด้านหลังตรงนี้แหละครับมีผู้ที่เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากนะฮะอยู่ในจุดนี้ ซึ่งก็ต้องแน่นอนฮะสอบสวนกันต่อไป เพราะตอนนี้เจ้าของร้านมีข่าวตอนแรกบอกว่าเสียชีวิตด้วยนะครับแต่ล่าสุดนะฮะมีการยืนยันออกมาว่าเจ้าของร้านบาดเจ็บสาหัสยังคงอยู่ใน ICU ที่โรงพยาบาลนะครับและที่สำคัญท่านผบ.ตร.บอกอาคารแห่งนี้สร้างมาแล้วกว่า53 ปีครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมาพูดคุยนะครับกับ2ส่วนด้วยกันส่วนแรกคือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อีกส่วนหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยขอแนะนำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อนนะครับคุณกันและคุณเพื่อยๆครับสวัสดีครับทั้ง2ท่านครับสวัสดีครับและกู้ภัยครับท่านแรกครับท่านเป็นหัวหน้าสถานีดับเพลิงและกู้ภัยพระโขนงนะครับคุณจักริดคงคำนะมาพร้อมด้วยทีมปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยภายในอาคารใต้36นะครับคุณปิยพัฒน์จุฬารัตน์หรือคุณมีนนะฮะและอาสาสมัครบรรเทาภัยรามคำแหงนะครับคุณพิทักษ์พงศ์คำสิริหรือคุณบีนะครับสวัสดีทั้ง3ท่านครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นในนามของถกไม่เถียงขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะครับเรามาเริ่มต้นกันก่อนนะฮะโดยที่อย่างที่ผมบอกไปผมไม่อยากจะใช้คำว่าถอดบทเรียนนะฮะเพราะไอ้ลักษณะแบบนี้มันบทเรียนมันไม่รู้มันมีมากี่บทแล้วนะครับแล้วมันก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่แต่ในมุมของผู้ที่ไปอยู่ในเหตุการณ์นะครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยคุณเพื่อนๆอยู่ตรงจุดไหนของร้านนะครับอยู่ตรงริมเวทีใกล้กับทางออกพอดีเลยค่ะนี่นะฮะอันนี้คือผมเอาแผนผังขึ้นมาโดยประมาณตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นถนนลาดพร้าวนะครับด้านหน้าถนนแล้วทางเข้าก็คือมี2ทางถูกต้องไหมฮะเราอยู่ตรงประมาณตรงไหนฮะชี้ได้เลยครับถ้านี้เป็นทางเข้าหลักนะคะอยู่ตรงประมาณโซนนี่ค่ะสีฟ้ากับสีม่วงอยู่โซนประมาณนี้อยู่ประมาณนั้นโอเคใช่แล้วก็ใกล้กับประตูครับแล้วคุณกันนะครับอยู่ประมาณไหนอยู่บริเวณนี้ครับตอนที่เกิดเหตุนะใช่ครับอยู่บริเวณทางก็คือใกล้ๆทางเข้าถูกต้องไหมครับโต๊ะอยู่ตรงนั้นครับโอเคงั้นเล่ากันเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่มันจะเกิดเหตุทุกอย่างปกติดีถูกไหมใช่ค่ะคุณเพื่อนๆก่อนเพราะอยู่คุณน่าจะอยู่ใกล้กับจุดที่มันเกิดเหตุมากกว่าคุณกันมาเกิดอะไรขึ้นครับมันเป็นควันขึ้นมาก่อนอันดับแรกเลยค่ะจุดสังเกตที่แรกไม่ได้ตกใจเลยเพราะว่าเราไปถึงร้านแค่ไม่ถึง10 นาทีค่ะยังไม่ได้ดื่มยังไม่ได้กินอะไรเลยที่แรกนึกว่าเป็นเอฟเฟกต์ของทางเวทีเป็นคอนเสิร์ตก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรก็เลยเห็นคนวิ่งกรูกันออกมาก็เลยวิ่งออกมาตามแล้วก็เป็นควันปกข้างในร้านแบบมองไม่เห็นเลยครับเพราะว่ามันมาเร็วมากๆพอเราพ้นประตูออกมาก็พบว่าเจอกับเปลวไฟที่มันพุ่งออกจากประตูแบบแรงตามคลิปแบบเมื่อกี้นี้เลยออกมาอย่างนั้นเลยแป๊บเดียวเองเหรอแป๊บเดียวเองเลยแล้วก็พอคนที่ออกมาหลังเราอะค่ะพอเราหันมองกลับไปดูเป็นตัวเขาติดไฟออกมาด้วยแล้วก็ประตูฝั่งเราออกมาก็มีเปลวไฟออกมางั้นก่อนที่มันจะเกิดเหตุเราได้กลิ่นอะไรบ้างไหมครับไม่ได้กลิ่นกลิ่นแก๊สรั่วมันมีไหมมีอะไรลางบอกเหตุอะไรไหมที่แบบกลิ่นแก๊สหรือกลิ่นแปลกๆกลิ่นตุๆมันมีบ้างไหมไม่ได้สังเกตแล้วก็ไม่เพราะว่าแบบเราเพิ่งไปถึงร้านเรายังแบบว่าแบบสดๆร้อนๆเลยใช่ไปแบบสดๆร้อนๆเลยเคยไปร้านนี้มาก่อนหน้านี้วันนี้ครั้งแรกเลยนี่ครั้งนี้ครั้งแรกเลยใช่ครั้งแรกแล้วก็คนเยอะไหมตอนที่เข้าไปตอนเข้าไปช่วงกลางๆตรงกลางคนเยอะค่ะแต่พอเป็นขอบที่เราไปนั่งไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่โต๊ะเก้าอี้วางกระจัดกระจายเต็มไปหมดแน่นขนาดนั้นไหมหรือว่ายังพอที่จะเดินเหินได้โต๊ะพอเดินเหินได้ค่ะตรงที่โซนที่เรานั่งนะคะแต่ว่าโซนตรงกลางคนอาจจะเยอะนิดนึงแสดงว่าถึงแป๊บเดียวเกิดเหตุเลยแป๊บเดียวใช่ค่ะออกมาแล้วก็เป็นภาพเมื่อสักครู่นี้เลยใช่ค่ะเป็นภาพที่วิ่งออกมามีเสียงระเบิดไหมฮะก่อนที่จะมีไฟเลยไม่ได้ยินค่ะเพราะว่าเป็นเสียงดนตรีกำลังเล่นอยู่พอควันออกมาปุ๊บทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากทั้งเสียงคนกรี๊ดคนวิ่งออกมาแล้วก็นักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็กระโดดลงเวทีอะไรมาหมดเลยค่ะแล้วทุกคนก็กรูแล้วเป็นภาพที่คุณถ่ายคือมีเมียนึงที่คุณถ่ายไว้ด้วยใช่ไหมใช่ค่ะเปิดภาพของที่คุณเพื่อยถ่ายทีนี้ได้ไหมฮะซึ่งจะเห็นเหตุการณ์อยู่ในร้านอันนี้ใช่ไหมฮะใช่ค่ะอันนี้คุณถ่ายเลยใช่เป็นทุกคนวิ่งกรูออกมากันเลยแล้วก็ควันจากที่มันมีน้อยแค่นิดเดียวมันคุมหมดทางร้านเลยค่ะแป๊บเดียวเลยแป๊บเดียวแล้วก็พอเรา
พอหลังตัวเราพ้นจากประตูที่ออกมาได้พอหันกลับเข้าไปดูคือมันมีเปลวไฟแล้วก็คนที่ติดไฟออกมาด้วย แสดงว่าที่ไฟที่มีไฟอยู่นี่คือด้านหน้าเวทีใช่ไหมฮะแถวเวที ใช่ ไหม เป็นประตูทางเข้าค่ะ ไฟที่พุ่งออกมาเป็นป อ๋ ระ อ ตู โอเคอันนี้ออกมาข้างนอกแล้วโอเค ใช่ คุณกันแล้วฮะคุณกันอยู่ตรงใกล้ๆทางออกทางเข้าถูกต้องไหมเขาเรียกว่าเรียกทางเข้าทางออกกันตรงนั้นมันเป็นยังไงในมุมของคุณมันเกิดอะไรขึ้น ในมุมที่ผมเห็นครับคือผมเห็นประกายไฟตรงข้างเวทีตรงเพดานไม่ใช่ประกายไฟควันนะพี่มันมีควันพุ่งออกมาก่อน แล้วจากนั้นก็ทุกคนก็พากันแตกตื่น แล้วก็พากันวิ่งออกมาทีนี้แล้วหลังที่ผมออกมาถึงหน้าร้านปุ๊บก็มีประกายไฟพุ่งออกมาเลย แสดงว่าที่คุณเห็นนี่คือเห็นควันก่อนถูกไหม ใช่ครับ แล้วก่อนที่จะเกิดเหตุที่มีควันเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยใช่ไหม ไม่มีครับ เสียงดังอะไรอย่างที่คุณเพื่อนๆก็ไม่ได้ยินเสียงไม่มีเสียงระเบิดไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลยครับ อยู่ดีๆมันก็มีควันขึ้นมาอย่างนี้เหรอ มีแค่ควันพุ่งออกมาอย่างนี้ แล้วสักพักก็ปุ้มออกมาอย่างนี้เลย ใช่ครับ แล้วคุณวิ่งหนีออกมา แล้วผมก็วิ่งหนีออกมา โอ้โหมันเร็วมากเลยใช่ไหม มันเร็วมากเลยพี่ผมวิ่งออกมาเนี่ยแป๊บเดียวแล้วไฟมันก็ตามหลังมาพุ่งออกมา แล้วมีคนก็วิ่งกลัวออกมา ใช่ครับ เต็มไปหมดเลยใช่ไหมฮะโทษนะครับแล้วก็คนก็มีบางคนนี่คือโดนไฟลวกไฟแล้ว โดนไฟลวกด้วย ใช่โดน ทั้ง เสื้อผ้า ทั่ว ทั้งผ หัว ม ทั้งเสื้อผ้าหมดเลย โทษนะคุณกันเคยไปที่นี่เดี๋ยวแล้วกัน ครั้งแรก นี่ก็ไปครั้งแรกเหมือนกัน ครั้งแรกเหมือนกันครับ อ๋อก่อนที่มันจะเกิดเหตุฮะอันนี้คือเพิ่งไปแป๊บเดียวแล้วเกิดเหตุเลยก่อนที่มันเกิดเหตุคือบรรยากาศปกติ บรรยากาศในร้านก็ปกติพี่นักดนตรีนักท่องเที่ยวก็กินดื่มสังสรรค์กันปกติ เพราะเราถึงก่อน ใช่ ก่อนคุณเพื่อนๆน่าจะถึงก่อนเพื่อนๆใช่ไหมได้กลิ่นก็ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นพี่เหตุการณ์ปกติ มันน่าประหลาดนะอันนี้ต้องไปสืบนะครับว่าสุดท้ายนี่คือมันเกิดเพราะปกติเรามีรายงานเข้ามาก่อนว่ามีเสียงได้ยินเสียงระเบิดตุ้มก่อนอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งเดี๋ยวต้องทางเราไม่ยืนยันนะฮะเดี๋ยวให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปตรวจสอบแล้วหาข้อเท็จจริงว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อันนี้คือฝั่งของผู้ที่เห็นเหตุการณ์ตรงนี้คร่าวๆก่อนนะครับคุณผู้ชมครับตัดภาพมาที่กู้ภัยก่อนคุณจักริดมีคนพูดถึงเรื่องของแบ็กดราฟเยอะเนาะนะครับไอ้ไฟที่มันพุ่งอะไรเนี่ยออกมาอยากให้คุณจักริดอธิบายนิดนึงครับว่าอยู่ดีๆปุ๊บข้างในเห็นเขาบอกว่ามันไม่มีนะมันมีแต่ควันสักพักปุ๊บไฟพุ่งออกมาเลยครับ ครับแจ้งให้ทราบอย่างนี้ก่อนครับว่าแบ็กดับก็ไม่ผิดนะถ้าเกิดเข้าใจนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารู้ถึงพฤติกรรมของมันจริงแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีภาษานักดับเพลิงเขาเรียกว่าแบ็กดับเขาเรียกว่าแฟตโอเวอร์แล้วเขาเรียกว่ากลุ่มแก๊สติดไฟเขาเรียกแก๊สFGI หรือแก๊สอิกเนชันนะครับในพฤติกรรมลักษณะแบบนี้นะครับเราแจ้งให้ท่านทราบเลยครับว่าเราเรียนมาลักษณะของชั้นควันที่มันลอยตัวอยู่ด้านบนเพดานซึ่งนะครับในประมวลภาพแล้วมันสอดคล้องกันหมดนะครับว่าชั้นควันมันลอยตัวอยู่บนเพดานฮะมันไม่ได้กดต่ำถึงพื้นนะถ้ากดต่ำถึงพื้นก็แสดงว่ามันคือปรากฏการณ์ของแบ็กดับแต่อันนี้คือควันเนี่ยที่มันลอยตัวอยู่ชั้นเพดานมันเป็นกลุ่มก๊าซที่มันลอยตัวอยู่ก๊าซนั่นคือคาร์บอนมอนอกไซด์ไฮโดรเจนซัลไฟด์ไอ้พวกอะไรที่เป็นเกี่ยวเรื่องของไซยาไนด์พวกนี้มันแขวนลอยอยู่ในชั้นเพราะแขวนลอยพฤติกรรมของคนเนี่ยจริงๆแล้วเขาให้ก้มตัวต่ำแต่เผอิญว่าในลักษณะตรงนั้นมันมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างจะเป็นตัวกระตุ้นให้ควันนั้นเกิดการกระจายตัวเช่น เครื่องปรับอากาศมีไหมถ้าเครื่องปรับอากาศเป่าให้ควันกระจายตัวมันก็จะมีเอฟเฟกต์กับเรื่องของการระบบทางเดินหายใจนะครับแต่ควันเนี่ยพฤติกรรมพยายามที่จะยกตัวขึ้น แล้วเปลวไฟที่มันมีอยู่เนี่ยนะครับเป็นเปลวไฟที่เราเห็นมันแสดงการเขาเรียกอะไรไฟมันมีชีวิตถ้าเกิดไฟไม่มีชีวิตคือควันนะครับพอไฟมันมีชีวิตปุ๊บมันคือเอาออกซิเจนเข้าไปผสมผสานหรือเข้าไปสันดาบมันนะครับทำให้เกิดพลังงานเกิดขึ้น แล้วด้วยพื้นที่ปริมาณที่มันมีความกว้างของอาคารความกว้างของอาคารนี่ควันมันเริ่มกระจายตัวเต็มทุกพื้นที่แล้วควันตัวนั้นมันมีการสะสมความร้อนด้วยอุณหภูมิมากถึง480องศาพอมากถึง480องศาเนี่ยพฤติกรรมของควันประเภทนี้มันจะพร้อมติดไฟแต่มันยังขาดอะไรบางตัวเช่นออกซิเจนคราวนี้พอเช่นเมื่อกี้ประตูที่เป็นทางออกเนี่ยครับเป็นประตูจุดปล่อยไอ้จุดปล่อยของระหว่างควันที่มันออกไปบวกกับอากาศที่มันวิ่งเข้าไปมันวิ่งเข้าไปพอเติมเข้าไปมันเติมไม่ได้ไปเติมที่ต้นทางของต้นเพลิงนะมันเติมแค่ไอ้ปลายตรงนั้นแหละครับปลายตรงนั้นปุ๊บมันจะกลายเป็นลักษณะของการติดไฟในพฤติกรรมภายนอกนะครับพฤติกรรมภายนอกปุ๊บแล้วเปลวไฟเนี่ยมันก็เลยติดขึ้นมาจากกลุ่มควันที่มีความร้อนสูงมากถึง480องศา
แล้วกลุ่มควันตัวนั้นพอมีความร้อนเกิดขึ้นมันจะดึงพลังงานทุกส่วนที่อยู่ในตัวอาคารนั้นก็คือพลังงานพวกมวลฝุ่น หรือมวลคาร์บอนทำให้เกิดพลังงานที่มีความรุนแรงเกิดขึ้น แล้วหลังจากนั้นเปลวไฟจะค่อยๆลดลงพอลดลงได้เสร็จปุ๊บไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันจะวิ่งเข้าไปอยู่ภายในตัวอาคารพอวิ่งเข้าไปได้เสร็จปุ๊บความร้อนที่มันกินอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น มันก็จะมีเชื้อเพลิงที่มันตกลงมาเข้าไปเจอกับตัวโครงสร้างโต๊ะไม้อะไรต่างๆที่สามารถติดไฟได้มันก็ติดแต่ติดอยู่ในภายใต้ตรงจุดที่เรามองเห็นเล็กๆนะครับนะมันไม่ได้ติดแบบลามทั่ว การเผาไหม้ลักษณะแบบนี้คือที่เรามองดูในภาพนั้นมันไม่ได้แบบ100%นะครับแต่ด้านบนเนี่ยมันคือไหม้จากลักษณะของจุดวาบไฟนะครับที่มีควันมันลอยตัวอยู่ แล้วทำให้ลักษณะของคนที่เสียชีวิต หรือคนที่โดนไฟลวกนะครับมีพฤติกรรมต่างกันตรงที่ว่าโดนไฟลวกนั้นอยู่ใกล้กับหน้าประตูทางออก ที่เป็นออกในโซนที่เป็น นี่ตรงนี้ที่พุ่ง ใช่ ๆ ค อ รับ ย่างนี้เลยนะไฟ แต่ตรงห้องน้ำโดนควันแก๊สพิษล้วนๆไม่ได้มีอะไรที่เป็นลักษณะของโดนไฟลวก นอกจากว่าเขาพยายามที่จะหนีออกไม่ได้แล้วตรงนั้นแล้วเขาวิ่งออกมานี่อยู่ประมาณสัก2 คนนะครับที่โดนไฟลวกแล้วก็ออกประตูด้านหลังที่ผมไปเจอนะครับนี่คือมุมหนึ่งที่ให้เข้าใจว่าพฤติกรรมของแบ็กดาร์ฟเนี่ยมันอาจจะไม่เสมอไป แต่ก็ไม่ผิดถ้าจะมองอย่างนั้นนะครับแต่นี่คือกลุ่มที่มันเป็นกลุ่มก๊าซที่อยู่ในชั้นขวัญในชั้นที่มันถูกสร้างขึ้นมาไว้ในบนเพดาน แล้วพอมันถูกปลดปล่อยออกมาปุ๊บมันสร้างพลังงานให้กลายเป็นเปลวไฟครับประมาณ คุณผู้ชมครับผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะครับคำถามต่อมาก็คือ แล้วประตูหนีไฟด้านหลังมันมีการล็อกจริงหรือเปล่ากู้ภัยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณมีนคุณบีที่ลงพื้นที่ไปหน้างานเห็นอะไร เพราะเข้าไปเป็นกลุ่มแรกๆที่เข้าไปด้านใน ใช่ครับ ไปเจออะไรบ้างพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ ทุกฝีมือล้วนมีคุณค่า ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยชุมชน ด้วยการสนับสนุนสินค้า จากศูนย์ส่งเสริมอาชีพคนพิการ ผ่านกระบวนการตัดเย็บที่ได้มาตรฐาน พิถีพิถันในทุกขั้นตอนผ้าคละลาย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ซ้ำใคร สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ทำไมกลิ่นเหม็นอย่างนี้เนี่ย กลิ่นเหม็นแบบนี้ต้องจัดการด้วย Apps Urinol Apps Urinol ดับกลิ่นโถปัสสาวะเพื่อรสนิยมและภาพลักษณ์ที่ดีให้ห้องน้ำของคุณ ส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณ กับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบาง กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ส่งอยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดัง การันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณ แดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคาย และวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานี สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส แก้ลมวิงเวียน ยาหอมเม็ดซองแดง เวชพงศ์โอสถ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป กลับมากันต่อนะครับตัวพิธีในช่วงนี้คุณผู้ชมครับอัปเดตยอดนิดนึงนะฮะนี่จากกทมเลยนะฮะล่าสุดนะก่อนที่จะเข้ารายการเมื่อสักครู่นี้นะครับก็มีตัวเลขยืนยันกลับมาอย่างเป็นทางการก่อนนะครับตอนแรกที่ผมบอก 28 อันนี้รอเป็นทางการก่อนนะฮะแต่เอาทางการณตอนนี้อยู่ที่ 27 รายนะครับกลับบ้านไป 32 นะครับระดับแดงก็คือบาดเจ็บสาหัสนะฮะระดับแดงอยู่ที่ 25 ราย ตอนแรกคือ 22 ตอนนี้เพิ่มเป็น 25 นะครับส่วนระดับเหลืองอยู่ที่ 13 ราย ระดับเขียว 32 กลับบ้านได้ แล้วมีการส่งต่ออีก 3 รายนะครับคุณผู้ชมนี่คือตัวเลขล่าสุดจากโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนะครับที่สถานที่ที่ควรจะต้องมีความสุขไปเที่ยวกัน แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นสถานที่ที่ต้องมาจบชีวิตนะครับแล้วผมบอกได้เลยครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ชีวิตหลายชีวิตนี่เปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงเลยนะครับกู้ภัยครับที่ลงพื้นที่ไปคุณมีนไปเจออะไรก่อนครับภาพแรกที่คุณเห็นคืออะไร ก็ตอนได้รับแจ้งจากทีมไปถึงใช่ไหมฮะคือแสงเพลิงหมดไปแล้ว มันจะเหลือเพียงกลุ่มควัน ครับ เพราะอย่างที่เวฟบอกว่ามันถูกไหม้ ระเบิดออกไปหมดแล้ว มันก็จะถูกไหม้เป็นหย่อมๆใช่ไหมฮะ ครับ ก็จัดทีมเข้าค้นหาผู้ที่ติดค้าง ก็เดินเข้าไปจนถึงห้องน้ำครับ โอเคก็คือเดินจากด้านหน้าโทษ ครั นะ บ ผมขออนุญาตอีกทีหนึ่งชี้เราเดินเข้าแต่ไหนนี่ อ่า คือลาดพร้าวนี่คือ ประตูนี้เลยครับ นี่คือด้านหน้าด้านเข้า ใช่ครับ ทางเข้า ก็คือเดินเข้าไปสุดทาง อ่าฮะ แล้วก็ห้องน้ำชายหญิงจะอยู่ตรง อยู่ นี้ ในละแวกนี้ ใช่ครับ อ่า ก็ โอเค เข้าไปในห้องน้ำก็เจอผู้หมดสติ ผู้ประสบภัยครับ
ประมาณ 4-5 ราย อยู่แถวนี้ ใช่ครับอยู่ตามห้องน้ำตรงชักโครกโถฉี่ผู้ชายอะไรเงี้ยครับก็คือจะอยู่ปนกันอยู่อย่างเงี้ยก็ได้ทำการช่วยเหลือลากออกมาครับ ก็ทำงานร่วมกับทีมสำนักป้องกันครับก็แบ่งทีมกันเคลื่อนย้ายไปทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพราะว่าตรงเนี้ยครับมันมีประตูที่มันถูกเปิดออกแล้ว ประตูที่ถูกเปิดออกแล้ว ครับ ด้านห้องข้าง ใช่ครับ ๆที่ท่านนายกไปป่ะฮะ ใช่ครับตรงข้ม ที่ท่านนายกไป กับห้อง วันก็คือลงพื้นที่ตรงนี้ ครับก็เลยลำเลียงออกทางด้านหลังด้วย เพื่อไม่ให้แออัดเกินไปแบ่งทีมกัน เพราะครับ แสดงว่าคุณมีนพอลงพื้นที่ไปเข้าไปครั้งแรกปุ๊บประตูมันเปิดแล้วเหรอ เปิดแล้วครับ แสดงว่าไม่มีการล็อกอะไรเสีย ไม่มีครับ ประตูเป็นลักษณะแบบไหนครับ เป็นประตูห้องครับประตูลูกบิดธรรมดาเนี่ยนะครับ แต่ว่าด้วยสีของประตูอะมันเป็นสีเดียวกับผนังของร้าน มันก็ค่อนข้างกลมกลืนครับ มองแทบไม่ออกเลยใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ว่ามีประตูอยู่ ใช่ครับ ซึ่งมันเป็นประตูบานเดียวเท่านั้น บานเดียวครับ ที่ออกไปด้านนอกได้ ใช่ครับ แค่ตรงนี้เอง แค่ตรงนี้ครับตรงข้ามห้อง โทษนะ น้ำ มันมีป้ายอะไรบอกอะไรบ้างไม่มีป้ายเลย อันนี้ไม่แน่ใจครับเพราะว่า โอเค ด้วยกลุ่มควันปกคลุมหนาแน่น โอเค ครับผม แต่เราเข้าไปเป็นทีมก็คือจากตรงนี้เดินไปเจอกลุ่มคนหมดสติตรงนี้ ครับ แล้วก็ช่วยพากันออกมาทางนี้ ใช่ครับแล้วก็ทำการ CPR ด้านนอก แบ่งทีมกัน CPR ทุกคนที่นำออกมาครับ เพราะว่าผู้ประสบภัยทั้งห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิงครับ อืม ไม่มีบาดแผลของการถูกเบิร์นไฟ มีแค่เพียงเขม่าที่ติดตามจมูกทำอะไรเงี้ยครับแล้วก็ประเมินว่าเขาน่าจะยังมีชีวิตอะไรเงี้ยครับก็ทำการ CPR ก่อนครับนำออกมา CPR กัน แล้วจากจุดทางเข้าตรงนี้มาถึงตรงนี้ ระหว่างทางตรงนี้ไม่มีผู้คนเลย ไม่มีร่างไม่มีอะไรเลย ก็มีปะปายครับ มันเป็นโต๊ะที่ถูกกระจัดกระจายครับ มันล้มระเนระนาดอะไรเงี้ยครับ ก็มีบ้างก็ช่วยกันเอาออกไปครับ แต่กลุ่มที่เยอะที่สุดคือกลุ่มตรงนี้ ห้องน้ำครับ ซึ่งยืนยันอีกครั้งหนึ่งแล้วาเสื้อผ้าไม่ได้ไหม้ ไม่ได้ไหมครับ ดูจากที่กล้องได้ครับ เพราะว่ามีเรคคอร์ดไว้ โอเค คุณบี ครับ ไปถึงตอนไหนอะไรยังไงครับ ก็ไปถึงหลังกับคุณมีนครับ อ่า แล้วก็ตามเข้าไปหลังไปช่วยเอาออกมา ฮะ ครับในห้องน้ำเหมือนกันครับ ก็คือจะกองอยู่ที่ห้องน้ำเยอะที่สุด ใช่ครับห้องน้ำเยอะที่สุดครับ อ่าฮะ แล้วก็ลำเลียงออกมาจากประตูด้านข้างตรงห้องน้ำเลยครับ ตรงนี้ ใช่ครับออกตรง ก็ประตูเดียว ใช่ครับประตูเดี ป ยว ระตูใหญ่ไหม ประตูเป็น ทางเข้าออก ประตูสี่เหลี่ยมประตูเป็นประตูบ้านปกติเลยครับ กว้าง ประมาณเมตร20ได้ มีอะไรกีดขวางอะไรตรงนี้ไหม ไม่มีครับตรงนั้น ใช่ครับ แต่ก็ไม่มีจากที่สังเกตนะครับ ไม่มีป้ายบอกว่าเป็นประตูนะครับจะเป็นพื้นสีดำหมดเลยครับ พื้นสีเดียวกับผนังหมดเลย มันดูกลมกลืนไปหมดเลย ใช่ครับกลมกลืนหมดเลย อ่าฮะโอเค แล้วนอกเหนือจากตรงนี้เรามีจุดตรงไหนอีกไหมฮะใน ก็มี ในร้านตรง บริเว นี้ ณจอใช่ไหมเวทีป่ะฮะ นี่เวทีตรงนี้เวทีตรงไหน เนี่ยน่าจะแถวๆบาร์มันจะเป็น เวที คือเข้ามามันจะเป็นสเต็ปตรงนี้ครับ ก็จะมีแบบบาร์หรืออะไรเงี้ยก็จะมีนอนหมดสติอยู่บริเวณนี้ด้วยครับ อือฮึ ใช่ ก็แบ่งทีมกันทำการช่วยเหลือแล้วก็นำออกครับ แล้วคนกลุ่มนี้คือลักษณะบาดเจ็บบาดแผล ก็ไม่มีเบิร์นครับ เป็นเขม่าอย่างเดียวเลยครับ แสดงว่าจะสอดคล้องกับคุณ X ที่บอกว่าคนส่วนมากที่ถ้าเบิร์นจริงๆ คือเบิร์นออกข้างนอก ครับ ถูกไหมโทษทีนะฮะ ถูกครับ พอดีป้ายสปอนเซอร์บางขอเนี่ยขอวางตรงนี้ ก็เท่ากับว่าคนที่เบิร์นจะเบิร์นอยู่แถวนี้ ครับ ก็คือเบิร์นจากไฟที่มันพุ่ง คือ ออก ค มา วามร้อนเนี่ยจะโซนความร้อนเนี่ยจะโซนอยู่ด้านหน้านะครับโซนด้านหน้าเวทีตรงเนี้ยแล้วก็มันถูกกินด้วยพลังงานที่เอาออกซิเจนเข้าไปออกซิเจนเข้าไปทำการเผาไหม้พวกกลุ่มคาร์บอนนะครับแต่พอคนเนี่ยพยายามที่จะหนีออกไม่ว่าจะทางประตูแต่ประตูนู้นก็ออกเยอะนะ ตรงนี้ คราวนี้ประตูด้านหลังเนี่ยที่พยายามอยากจะออกเนี่ยก็เนื่องจากว่าสิ่งที่เขาคงอาจจะมีและอาจจะรู้ว่าอันนี้คือประตูนะครับนะทางออกเขาก็เลยไปกูกันที่นั่นแต่ควันเนี่ยพอเข้าไปถึงแล้วเนี่ยในระยะควันที่มันเข้าไปถึงแล้วเนี่ยแล้วเขาก็ไม่อยากจะสวนทางกลับไปเขาพยายามที่จะออกจากประตูนั้นอันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ในพฤติกรรมที่เราเห็นนะครับเพราะว่าคนเนี่ยที่เข้าไปในห้องน้ำก็ไม่ได้เข้าเหมือนกับเป็นพฤติกรรมที่เหมือนเข้าห้องน้ำปกติแล้วออกไม่ได้ ถ้าคนที่เข้าห้องน้ำอย่างเดียวคนเดียวเนี่ยเขาแสดงว่าเขาก็ต้องล็อกประตูไว้ แต่นี่ไม่ใช่ อันนี้คือเปิดประตูหมดทุกห้อง แล้วก็พยายามที่จะเข้าไปอยู่นั่น2 คนบ้าง คนเดียวบ้างนะครับ3 คนบ้างไปนั่งกอดกันนะครับไอ้มุมของห้องน้ำอันนี้คือเป็นพฤติกรรมที่เหมือนกับหลบหนีกับอีกอย่างหนึ่งที่เราสันนิษฐานว่าประตูทางออกตรงนี้นะครับเนื่องจากว่ามีคนกำลังออกเยอะ แล้วเขาพยายามที่จะเบี่ยงตัวเขาเองไม่ให้เกิดการแออัดก็เลยไปหลบในห้องน้ำนะครับไปหลบในห้องน้ำเพราะว่าเขากำลังเบียดกันอยู่ทางประตู อันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ที่แนวทางที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมของการสูญเสียนะครับ โทษนะครับ ห้องน้ำมันมีพวก
พัดลมระบายอากาศอะไรพวกนี้ไหมฮะตรง ก็มีปกติของมันนะ ใช่ ค ค รั รับ บเพราะว่าระบบไฟอะไรยังทำงานปกติครับเพราะยังมีดาวไลท์ ใช่ ทางเดินอะไรยัง ตอนที่เราไปนี่ไฟยังติดอยู่เลย ใช่ครับจนจบเคสก็ไฟก็ยังติดอยู่ครับเพราะว่าสังเกตจากกล้องได้ครับว่าจะมีตรงทางเดินไปห้องน้ำก็จะมีดาวไลท์อยู่ด้านล่าง ยาวจนถึงห้องน้ำเป็นสีม่วง เรายังไม่ทราบนะฮะว่าสาเหตุของการเกิดเหตุคือเกิดจากอะไร แต่มีคนพูดว่าคัทเอาท์มาจากคัทเอาท์เข้าใจว่าถ้าสมมติเกิดคัทเอาท์มันเกิดไหม้ใช่ไหมอย่างพวกบ้านเวลาบ้านเราปุ๊บคัทเอาท์มันเกิดมีปัญหาปุ๊บมันตัดหมดเลยถูกต้องไหมฮะแล้วนี่แสดงว่าไฟมันยังไม่ได้ถูกตัด ใช่ครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งหลักเป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะฮะที่ผมว่าหน่วยงานอันนี้ เนี่ยไฟก็ยังติดอยู่ไฟป้ายโฆษณาไฟ อ่ะ ทางเดินก็ยังติดอยู่ อันนี้ ปกติ ทีมงานมีไหมมีนี่อันนี้คลิปคุณปะ ไม่ใช่ครับ นี่ เนี่ย ไฟ ไฟ สีม่วง ใช่ ไฟสีม่วงคือไฟของ ไฟห้องน้ำ ใช่ ที่เป็น ใช่ครับ ผู้ชายผู้หญิงอะไรก็ยังติดอยู่ปกติอ่ะก็แสดงว่าระบบไฟก็ยังทำงานปกติอ่ะ มันสงสัยนะว่าถ้าสมมติเกิดผมยังไม่ยืนยันนะว่ามันเกิดจากเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรหรืออะไรนะก็ทำให้สงสัยได้นะพี่เอ็กซ์จากกิจว่าถ้ามันเกิดจากตรงนั้นจริงอ่ะทำไมไฟมันยังติดอยู่ ก็ไม่แน่ใจอันนี้เรายังไม่สันนิษฐานว่าจะเป็นเบรกเกอร์หรือเปล่าตามข่าวที่ออกหลาย ๆ ที่นะครับ แต่ในมุมของตัวที่เป็นข้อมูลจากของนักดนตรีเขาก็บอกว่านะครับอยู่ตรงจุดที่มันมีนะครับการคอนโทรลไฟควบคุมไฟอยู่ แต่พฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นจากเชื้อเพลิงที่เป็นตัวฟองน้ำฟองน้ำกุเสียงเนี่ยยังไรพอโดนความร้อนเกิดขึ้นมันก็จะค่อยๆกินไปเร็ว แล้วก็ปล่อยควันเยอะมาก อันนั้นแหละเป็นพฤติกรรมที่ต้องบอกเลยว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับสำหรับเชื้อเพลิงประเภทพวกนี้ แต่เรื่องต้นทางเนี่ยเราคงจะต้องไปพิสูจน์กันอีกทีหนึ่งว่ามันใช่แน่หรือไม่ใช่นะครับจากที่มองดูมันก็ต้องเอาหลาย ๆ อย่างเข้ามาแวดล้อมพยานตรงนั้นก็ต้องเอามาประกอบกันทั้งหมดนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันเร็วก็คือเชื้อเพลิงที่มันติดไฟไวแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามีเสียงของท่านผบตรพูดถึงเหตุการณ์นี้ด้วยนะฮะฟังกัน เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 27 ท่านด้วยกันนะครับขณะนี้ร่างผู้เสียชีวิตอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจทั้งหมดนะครับส่วนผู้บาดเจ็บขณะนี้จากการประสานกับศูนย์เอราวัณครับณเวลานี้เราทราบว่ามีทั้งหมด 63 ท่านด้วยกันนะครับบางท่านก็ได้กลับบ้านแล้วสำหรับเจ้าของสถานบริการนี้นะครับทราบว่าได้รับบาดเจ็บและอยู่ห้อง ICU นะครับผมก็ให้มีการประสานกับทางแพทย์และพยาบาลว่าสามารถให้ปากคำได้หรือไม่เบื้องต้นพอจะทราบสาเหตุไหมคะขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนครับแต่ว่าจากการที่ผมเข้าไปดูเมื่อกี้เนี่ยต้องเรียนว่าประตูทางเข้าจากด้านหน้าที่ติดถนนลาดพร้าวเนี่ยมีแค่2ประตูด้านหลังก็จะมีประตูอีก2ประตูคือประตูที่3เนี่ยเป็นประตูที่เชื่อมทางห้องน้ำหญิงและชายได้แต่ว่าทราบว่ามีโต๊ะวางสันนิษฐานว่าจำหน่ายทอฟฟี่อยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับประตูเนี้ยเราสังเกตได้ว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่จะอยู่ในห้องน้ำแต่มีประตูอยู่แต่ไม่ได้ใช้ประตูออกเลยผมคิดว่ามีประตูแต่มีกรอน2 กรอนมีลูกบิดล็อกไม่ล็อกก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบซึ่งสามารถจะไปในข้อสันนิษฐานได้ว่าสามารถใช้ความระมัดระวังได้แต่หาได้ใช้ไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของประมาทได้นะครับแล้วพอเดินออกด้านหลังที่เป็นห้องครัวเนี่ยเราก็พบว่ามือจับหายไปหมายถึงว่าอาจจะมีการทำลายหรือว่าลูกบิดที่เป็นบิดล็อกเนี่ยก็ไม่มีนะครับและเป็นประตูบานเลื่อนดังนั้นข้อสันนิษฐานที่เราตั้งไว้คือประมาทอย่างไรหรือไม่ซึ่งอาคารนี้เนี่ยสร้างมา53 ปีได้ประมาณนี้นะครับในช่วงระยะเวลาหลาย10 ปีมาเนี่ยมีการขายกิจการเป็นช่วงกี่ช่วงแต่ละช่วงทำอะไรต่อเติมอะไรหรือไม่จนมาถึงช่วงสุดท้ายที่เจ้าของได้รับบาดเจ็บอยู่ครับนี่นะบอกเจ้าของได้รับบาดเจ็บอยู่นะครับผู้ชมเพราะฉะนั้นผบตรบอกเจ้าของได้รับบาดเจ็บอยู่นะฮะอยู่ห้อง ICU เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามนะฮะหลังจากที่รักษาเขาแล้วนะครับต้องมาถามว่าตกลงมันยังไงกันแน่นะครับแต่ที่แน่ๆมีกันพูดกันหนาหูบอกว่าประตูมีการล็อก2 ชั้นอันนี้กู้ภัยยืนยันหน่อยนะฮะว่าตอนที่เราไปไม่ได้บอกว่ามันมีล็อกก่อนหน้านี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ตอนที่คุณไปคุณเห็นไหมว่ามันล็อก2 ชั้นไอ้ประตูทางเข้าทางออกคือตอนไปที่เคลื่อนย้ายครับคือประตูมันถูกเปิดแล้วก็สังเกตจากกล้องตำรวจเขาไปถึงก่อนที่เป็นบอดี้แคมของตำรวจที่ไปเรียกนักดับเพลิงครับก็คือประตูนั้นแหละครับมันถูกเปิดแล้วก็แสดงว่าประตูมันถูกเปิดไว้เรียบร้อยแล้วครับแสดงว่าของเรารู้อย่างเดียวว่าไปถึงปุ๊บประตูไม่ได้ล็อกแล้วใช่ครับใช่ที่บีเหมือนกันใช่ครับเหมือนกันครับทั้ง2 ฝั่งครับทั้งห้องครัวกับฝั่งห้องน้ำครับก็ถูกเปิดออกไว้หมดแล้วก็คือ2 ฝั่งนี้
ใช่ครับ2ฝั่งเลย ถูกไหม ถูกครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ใช่ครับ เปิดออกหมดแล้ว ใช่ครับเปิดออกหมดแล้วครับ ตรงนี้คือเอาง่ายๆ ตอนที่เราไปถึงเนี่ยทุกอย่างมันเปิดออกหมดแล้ว ใช่ครับ ใช่ครับ สามารถเข้าออกได้ทั้งหมดเลย ใช่ครับ ตรงไหนที่คนออกมากที่สุดฮะ ก็น่าจะเป็นประตูด้านหน้าเนี่ยแหละครับ ตรงนี้ ใช่ครับ ที่มีไฟพุ่งออกมา ใช่ครับ ด้านนี้มีไฟพุ่งออกมาไหมครับ มีครับมีไฟ ตอน พุ่ง ตอน อ ก็ อก มี มา มันโอเวอร์ใช่ครับ มันออกพร้อมกันครับ ตรงนี้ไม่มีไฟพุ่งออกไปใช่ไหม ไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีมีแต่กลุ่มควันอย่างเดียวครับด้านหลัง โทษนะที่ท่านบอกว่ามันมีโต๊ะขายลูกอมมีไหมเห็นไหมเราพอจำได้ไหมครับ คือถ้าฝั่งเนี้ยไม่เห็นโต๊ะในการกีดขวางในการเคลื่อนย้ายของทีมนะฮะ โอเค สรุปแล้วคือเคลียร์แล้ว ใช่ครับ เราไปถึงเคลียร์แล้วสามารถ ใช่ครับ ที่จะช่วยคนออกไปได้ ใช่ครับ โดยที่ไม่ติด ไม่มี สิ่งกีดขวาง ใช่ครับ เอาอย่างนี้นี่คือมุมของกู้ภัยนะหลังจากเกิดเหตุแล้ว แต่มุมของผู้ที่ไปเที่ยวโทษนะคุณบอกว่าคุณเพื่อนบอกเพิ่งไปถึงใช่ไหมไม่นานก็เกิดเหตุเลย ใช่ มีโอกาสได้เดินไปห้องน้ำไหม ยังไม่มีค่ะ คุณการมีโอกาสได้เดินไปห้องน้ำไหมครับ ยังไม่ได้ไปครับ ไม่ได้ตั้งแต่ไปถึงไม่ได้ไปเลยฮะ ไม่ครับ เพราะผมไปถึงประมาณยังไม่ถึง30นาทีก็เกิดเหตุ อ๋อโอเคมันก็เราจะถามว่าสรุปได้เห็นหรือเปล่าว่าข้างหลังห้องน้ำมันเป็นยังไง โทษนะ พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเรากวาดสายตาไปดูปื๊ดทั้งหอทั้งหมดอะเราได้ดูใช่ไหม ดู ได้หมายถึงว่าพอไปถึงก็ต้อง ใช่ สังเกต ใช่สังเกต มีป้ายบอกทางหนีไฟไหมนี่คือคำถามนะคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อสักครู่เดียวครับผมไม่เถียงครับ ฉลองครบรอบ 5 ปี ถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผม ถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวน เอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ช้าหมดอดแน่นอน น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวยามีในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดีเราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลังอ่านอีบุ๊กสนุกๆ ทำตารางเรียนออนไลน์ฟรี ค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ terodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะ น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวยามีในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดีเราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับ สนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อย มีประโยชน์ถูกใจเหมียว กลับกันต่อนะครับส่วนไปเทในช่วงนี้ครับยังอยู่กับคุณกันคุณเพื่อนๆนะครับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เพลิงไหม้นะฮะโรงเบียร์ตรงนี้นะครับแล้วก็แน่นอนฮะทีมกู้ภัยไม่ว่าจะเป็นคุณจักริดคุณปิยพัฒน์แล้วก็คุณพิทักษ์พงศ์นะฮะคุณผู้ชมครับพูดคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมอย่างนี้ฮะล่าสุดเนี่ยเราตรวจสอบนะพอดีมีเพจบิ๊กเกรียนนะฮะก็มีการโพสต์ล่าสุดออกมานะครับคุณผู้ชมการข่าวบิ๊กเกรียนแจ้งว่าเจ้าของร้านโรงเบียร์ณลาดพร้าวเป็นเคสดำแล้วรอการยืนยันอีกครั้งนะครับ
บิ๊กเอ็นเพิ่งโพสต์ล่าสุดนะฮะเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับนั่นหมายความว่าสิ่งที่ผบ.ตร.พูดไปก่อนหน้านี้นะครับที่ท่านบอกว่าอยู่ที่ ICU โรงพยาบาลแต่รอการยืนยันนะฮะรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นเคสดำจริงแล้วหรือไม่เคสดำแปลว่าอะไรครับแปลว่าเสียชีวิตนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวเราพูดคุยกันต่อทั้งสองท่านที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับเป็นการไปที่นั่นเป็นครั้งแรกกวาดสายตาผมถามว่าปกติเวลาเราไปที่สถานบันเทิงเล็กแล้วแต่เนี่ยหรือห้างแล้วบางทีเราเห็นอยู่แล้วแหละชัดเจนจะเป็นป้ายแม้แต่ที่เนี่ยสตูดิโอนะของ GMM เนี่ยนะช่องวันเนี่ยก็จะเห็นทางหนีไฟก็จะเขียนชัดเจนเป็นป้ายเขียวๆใช่ไหมแล้วก็เป็นรูปคนหนีไฟเข้าไปแล้วคุณเท่าที่จำความได้เนี่ยเห็นบ้างไหมที่เข้าไปเลยไม่เห็นค่ะเพราะว่าไม่ได้สังเกตตรงทางประตูเพราะว่าตรงโต๊ะที่ไปนั่งไม่ทราบเลยค่ะว่าใกล้ประตูหนีไฟคือไม่รู้เลยว่าตรงนั้นเป็นประตูค่ะข้างในมันมืดขนาดไหนมืดมากค่ะพอยิ่งตอนควันกระจายก็มองไม่เห็นเลยค่ะถ้าไม่มีคนวิ่งออกมาก็ไม่สามารถไม่รู้เลยค่ะตรงนั้นเป็นประตูตกแต่งเป็นยังไงข้างในพอจำได้ไหมมีการตกแต่งเป็นลักษณะแบบไหนมีการห้อยของมีดอกไม้มีอะไรพวกนี้อะไรมีไหมไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่ามันมืดแต่เห็นตรงกระจกข้างนอกมันเป็นกระจกใสๆที่สามารถมองเห็นถนนได้โอเคคือมองจากด้านในออกไปเห็นถนนได้ใช่คุณกันพอจำได้ไหมครับข้างในตกแต่งอะไรเป็นยังไงหรือว่าเห็นป้ายที่มันบอกว่าทางหนีไฟไหมครับมีไหมครับอันนี้ไม่ได้สังเกตดูไม่ได้สังเกตดูคือผมดูแต่นักร้องเขาร้องเพลงแล้วก็เล่นมือถือถ่ายรูปลงสตอรี่อะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้สังเกตดูบริเวณรอบๆว่ามันมีป้ายอะไรหรือเปล่าจุดสังเกตเวลาเข้าไปเนี่ยสิ่งที่เด่นชัดที่สุดในร้านมันคืออะไรเด่นสุดในร้านเวลาเข้าไปคือวงดนตรีไหมบนเวทีใช่ไหมเวทีเลยพี่ผมเดินเข้าไปก็เจอเวทีเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเวทีนี่คือมีกิจกรรมที่เด่นชัดสุดถูกไหมร้องเพลงอะไรแล้วก็แค่นั้นเลยใช่ครับแล้วตกแต่งมีอะไรห้อยๆหรือมีอะไรที่เป็นจุดสังเกตว่าโอ้ร้านนี้เขาแต่งสวยนะอะไรมีวันนี้ไม่ได้สังเกตครับอันนี้ไม่เลยไม่ได้สังเกตดูพี่คือผมมองดูแต่เนี่ยหน้าเวทีนักร้องเขาร้องเพลงประมาณหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นสดๆร้อนๆตอนนี้เรารู้สึกยังไงคือตกใจมากๆแล้วก็แบบหลังจากที่กลับมาถึงที่ห้องแล้วเรามาดูข่าวที่ในสื่อต่างๆค่ะก็รู้สึกแบบหดหูใจมากๆค่ะเพราะว่าหลังจากมาทราบตัวเลขเคสดำรู้สึกก็เสียใจแล้วก็แบบถ้ามันเราช้ากว่านี้นิดนึงเราก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ก็รู้สึกแพนิคมากๆนอนไม่หลับเลยนี่ไม่ได้หลับเลยครับใช่ไม่ได้หลับเลยแล้วคุณกันนะครับนี่ยังไม่ได้นอนยังไม่นอนตั้งแต่เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยเราไปกับเพื่อนๆใช่ไหมครับใช่ค่ะหนูไปกับเพื่อน2 คนเพื่อนๆปลอดภัยค่ะของเราผมไปคนเดียวคุณผู้ชมครับอย่างนี้นะฮะเหตุการณ์แบบนี้ผมบอกได้เลยเพราะเกิดขึ้นกับใครเนี่ยบางทีมันตกใจนะคุณจักริดบางทีมันทำอะไรไม่ถูกจริงๆนะฮะโดยเฉพาะถ้าสมมติเกิดขึ้นเร็วขนาดเนี้ยคราวนี้คุณเอ็กผมอยากจะให้คุณเอ็กช่วยพี่จักริดช่วยแนะนำเราหน่อยได้ไหมถ้าเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้วิธีการเอาตัวรอดเบื้องต้นแบบง่ายที่สุดที่สามารถทำได้ผมมีอุปกรณ์เอาอันแรกก่อนไหมได้ครับเอาผ้าก่อนก็ได้ผ้าโอเคเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคุณผู้ชมแต่ก็ต้องฝากไว้มุมหนึ่งนะว่าบางทีมันก็อาจจะทำให้เรานั้นไม่ทันเพราะว่าเชื้อเพลิงที่มีอยู่ในปัจจุบันมันเร็วมากเข้าใจครับแต่ก็ยังมีอุปกรณ์เบื้องต้นที่ยังทำได้คือโพรงจมูกของเราเนี่ยนะครับมันต้องการออกซิเจนกับไม่ต้องการคาร์บอนนะครับคราวนี้ผ้าเนี่ยถ้าเกิดเราชุบน้ำแล้วบิดหมาดๆเลยเนี่ยมันคือสิ่งจำเป็นมากเป็นพื้นฐานที่อยู่ในรากฐานขององค์ความรู้ในจุดแรกเลยว่าเราควรจะต้องทำอะไรกับมันนะครับผ้าเนี่ยชุบน้ำถ้าเกิดผ้าเปียกเลยแล้วก็ชุบเลยโดยที่แบบเราไม่บิดเลยเนี่ยมันก็ทำให้พังผืดของน้ำเนี่ยนะครับมันก็ไปอยู่กับเนื้อผ้าแล้วก็หายใจไม่ออกแต่ถ้าเกิดผ้าชุบน้ำนะครับแล้วบิดหมาดแล้วมันก็ยังพอที่จะมีโอกาสปิดจมูกได้ปิดจมูกแค่นี้เองนั้นเป็นเรื่องปกติเลยครับถ้าเกิดคุณทำได้แล้วคุณพยายามก้มตัวต่ำนะครับแต่มันก็อยู่ในแวดล้อมสถานการณ์แบบไหนนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งอีกเรื่องนึงครับจมูกสำคัญไม่ให้ควันเข้าไปในจมูกโดยเอาผ้ามากองนะครับแล้วก็ปิดนะอันนี้พอ
นะครับร้อนใบหน้าเราเช็ดนะครับมันก็เป็นความรู้สึกที่มันทำให้เราไปต่อได้ อันนี้คือเรื่องของพื้นฐานจริงๆ อันนี้มันจะกรองพวกอย่างน้อยมันกรองได้ระดับหนึ่ง กรองไม่ต้องระดับหนึ่งฮะถือว่าเป็นฝุ่นที่มีการจับความชื้นแล้วนะครับฝุ่นตัวนั้นไมครอนที่นะครับ2.5 ไมครอนที่ไม่ผ่านแน่นอนครับมันสามารถที่จะปิดได้เลยไอ้คือฝุ่นคาร์บอนมันหนากว่านะครับมันหนากว่าเป็นผงที่เม็ดใหญ่กว่านะครับอันนี้คือก็ต้องบอกเลยว่าถ้าทำได้มีสติพอนะครับผ้าเช็ดหน้าจุ่มน้ำหมาดปิดแล้วก็ก้มตัวต่ำนะครับก้มตัวต่ำพยายามตั้งสติให้ได้แล้วก็หาทางเลี่ยงหนีออกไปคนเราทุกคนจะเห็นว่าเที่ยวสถานบันเทิงทุกที่ส่วนใหญ่ก็ชอบตามคนที่เขาหนีออกในทางที่เขาไปนะครับออกทางไหนก็ต้องไปตามนะนั่นคือปกติแต่เราก็ต้องมีการกลั่นกรองว่าคนเราเนี่ยบางทีกลัวตายก็ต้องตามเป็นกฎหมู่แต่เราก็ต้องมีเส้นทางอื่นสำรองไอ้ตัวนี้ก็ควรจะต้องไปศึกษาไม่ว่าจะเข้าไปในตัวอาคารไหนจะไปอยู่ตรงไหนก็ต้องมีนะครับอย่างน้อย2ประตูตามกฎหมายเขามีอยู่แล้วอย่างน้อย2ประตูกฎหมายเขามี2ประตูทางออกนะครับอันนี้จำเป็นมากแล้วมีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเก็บไว้นะผ้าไว้ในกระเป๋าก็ว่ากันไปหรือเสื้อใช่ครับเสื้อก็ได้ ใช่ไหมฮะ ครับ เสื้อถึงเวลาขับขันจริงๆถอด สุ เสื้อ ภาพสตรีได้หมดนะครับสุภาพสตรีเสื้อในยังใช้ได้เลยนะครับมันมีบาร์ emergency bar หรือบาร์ในฟองน้ำของเรานี่ยังสามารถใช้ได้ ทุกอย่างที่มีอยู่ ก็คือ มัใช้ได้ จุ่ม หด น้ำ ครับจุ่มน้ำบิดหมาดเทใส่นะครับ โอเค แล้วก็บิดหมาดอันนี้ได้หมด งั้นเกิดคำถามเหมือนกันนะครับในสถานบันเทิงบางทีอาจจะไม่มีถังน้ำแข็งแต่จะเป็นพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มิกซ์มาแล้วเนี่ยสามารถใช้ได้หรือเปล่านี่คือคำถามนะคุณผู้ชมครับไปต่อที่ออนไลน์สแกน QR Code หน้าจอตอนนี้นะครับไปที่เทเลดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงนะครับไปพูดคุยกันนะฮะคุณผู้ชมทีมงานของผมน้องจูเนี่ยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเจ้าของโรงเบียร์หน้าลาดพร้าวชื่อไปตรงกับร้านซาเล้งที่เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ยโสธรในปี 62 นะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาขยายกันต่อในช่วงออนไลน์นะสำหรับทีวีนะครับขอบคุณทุกท่านก่อนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วไปเจอคุณดินแล้วนะฮะนักร้องวงทศกัณฐ์นะครับเดี๋ยวติดตามในออนไลน์กันต่อนะครับสวัสดีครับทุกอย่าง ออนไมค์ยังครับ เขาบอกว่ามันช็อตแล้วไฟมันต้องตัดไงเรื่องงง อย่างที่พี่บอกมันอาจจะสปาร์คมันก็ติดพวกฉนวนแล้วมันก็ลามโดยที่ ครั ไฟ บ มันไม่ได้ไปส่งก็เป็นได้ ไอเน็ตของพี่กากมากเลยอะ เน็ตเป็นอะไรก็ไม่รู้ ตายแล้ว พี่โบ ได้ไหมคุณผู้ชมครับมา ออนไลน์ โบ แนวทางพรุ่งนี้เราน่าจะดีกว่านี้ เอ้า โอ้โห จานตั้นมาเองเหรอจาน ครับ สวัสดีครับพี่ทิน จานมาเองเลยนะจาน คุณผู้ชมชมรายการอยู่นะครับ ทักทายกันเข้ามานะฮะ กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็เปิดดมได้เลย สักครู่นะครับ คุณผู้ชมแป๊บหนึ่งขอทีมงานโฮมเซ็ตให้สวยงามก่อน โห นี่ไม่ได้นอนแสดงว่างงๆอยู่เลยตอนเนี้ย ใช่ครับ เบอร์อยู่ใช่ไหมเบอร์จัด ไปไหนไหมพวกนี้ เ
ไปแล้วบ้างไม่ออกแล้ว อันนี้จ่ายให้พี่ เมื่อเช้าเขาก็โทรมาหาผมผลกระแส ผมไม่ว่า พี่กันช่วยมากี่คนนะ ช่วยออกมา คนหนึ่ง คนหนึ่งฮะ แล้วก็มี เดี๋ยวเล่านะว่าเกิดยังไงขึ้นครับ ช็อกเลยไหมตรงนั้นอะ ช็อกเลยพี่ ไอคนที่โดนไหม้โอ้โหแบบ โดนไหม้ทั้งตัวทั้งเสื้อผ้า ผมอะไรขนตาเนี่ยแบบเขาลืมตาขึ้นไม่ได้ โหดร้ายมาก ทรมานสุด เอ้ยพี่เอ็กไอคนที่อยู่ตรงห้องน้ำอะถ้าสมมติเกิดเขามีอย่างที่บอกไอ้ผ้าอย่างน้อยมันช่วยยืดเวลา ยังพอมีโอกาสได้ ใช่ไหม ใช่ครับ มันยืดเวลา ชัวร์ๆเลย แต่เขาเหมือนกับว่าทางตันแล้วมัน มันตันอ่ะมันก็ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว ใช่ เนี่ยครับด้านหลังตอนเราออกมาก็ตำรวจช่วยกันหมด คือถ้าเขาตัดสินใจเอาผ้าปิดจมูกก็ยังพอมีโอกาส ยังพอยืดเวลาได้อย่างน้อยสัก เพราะมันคือฝุ่นอย่างเดียวตบล่างเขาเนี่ยเป็นฝุ่นหมดนะ มันไม่ใช่ไหมอะไรเลยนะ อันนี้คือเคสข้างหน้าใช่ไหม ใช่ครับ แต่ข้างหลังไม่มีเลย ข้างหลังไม่มีอย่างนี้เลยครับ ประตูสองไม่ได้ไหม้แรงใช่ไหม ไม่แรงพี่คือมันแรงแค่ฝั่ง ประตูสองคือตรงไหน ประตูนี้ครับ ฝั่งแรกที่แรง คืออันนี้ ฝั่งเนี้ย ที่ คือแรง ถ่าย สุด ภาพใช่ไหมที่เราออกมาคืออันนี้ ฝั่งนี้ ที่แรง เสียหายน้อยครับ เสียหายน้อย ใช่ครับ มันก็น่า แต่ถ้าส่วนมากจะตรงนี้ แล้วพอมันไหม้หมดปุ๊บมันออกไปปุ๊บมันก็เลยเป็นหย่อมๆเป็นไฟแบบหย่อมๆเป็นจุดๆไม่ได้แบบรุนแรงอะไรแล้วครับ เป็น แล้วก็ บาง กลุ่มควัน เป็นจุดครับเป็นแบบเหมือนเป็นฐานคุเล็กน้อยครับเป็นจุด เดินดับ เพราะว่าในอาคารเขาไม่ได้มีสปริงเกอร์อยู่แล้ว พี่บีไปหมดปะรอบหมดเลยปะ เดินรอบ ทั่ว ครับเดินรอบเลย พี่มีก็เดินรอบหมด เดินครับ เพราะว่าต้อง ใช่ครับ เซิร์ชเช็คให้เรียบร้อยครับ ถ้าในคลิปอาจจะเห็นผมใส่ชุดสีแดงหมวกจะออกสีครีมๆหน่อยครับสะพายถังเดินอยู่ เดินเสิร์ชหาดูอีกรอบครับ ตรงเนี้ยก็ตรงบาร์มี2คนที่เจอก็คือมุดอยู่ใต้โต๊ะบาร์ ตายปะ น่าจะไม่น่าจะดำเหมือนกันครับเพราะว่าช่วยออกไป เอางี้ตรงนี้มันมีดำหมดเลยปะ คือตอนนั้นอ่ะเรายังไม่ตีเป็นดำเพราะว่าด้วยสภาพของผู้ที่ประสบภัยมันเป็นแค่เขมเมาเป็นอะไรเงี้ยการคืนชีพจรให้เขาทำ CPR อะไรเงี้ยมันก็อาจจะกลับขึ้นมาได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องรีบ แล้ว CPR นี่คืน ก็มี เขาบ้า ขึ้น งปะ ก็มีบ้างครับ มีอยู่2-3 รายครับ มาทำงานที่เรารักกันเถิดมาพร้อมครับ พร้อมครับ นับมา 5 4 3 2 กลับเข้ามานะครับถมไม่ถึงในช่วงของออนไลน์นะคุณผู้ชมครับยังอยู่กันต่อนะฮะคุณผู้ชมกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับเพลิงไหม้ที่โรงเบียร์นะฮะคุณกันคุณเพ่ยแล้วก็กู้ภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณบีพิทักษ์พงศ์นะครับคุณมีนปิยพัฒน์แล้วก็คุณ X จักริดนะฮะคุณผู้ชมพูดคุยกันต่อนะฮะอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมเอาอัปเดตกันก่อนกรณีเหตุเพลิงไหม้คุณผู้ชมครับและผู้ที่สูญหายและกำลังตามหากันอยู่นะครับหนึ่งในนั้นคือนักร้องนำวงทศกัณฐ์ที่ครอบครัวยังไม่สามารถติดต่อได้นะครับตามสื่อหลายแห่งที่รายงานไปก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับล่าสุดนะฮะมี Facebook ของนายพัชระสงพัดแก้ว ซึ่งเป็นน้องคนสนิทของคุณดินก็คือนักร้องคนนี้นะฮะได้โพสต์ข่าวดีบอกว่านายดินยังไม่เสียชีวิตนะครับอยู่ราชวิถียืนยันแล้วนะครับเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนักร้องของวงทศกัณฐ์นะฮะก็ตามข่าวตรงนี้เลยนะครับอัปเดตกันนะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะคราวนี้มาพูดคุยกันต่ออีกทีนึงนะฮะผมอยากทราบเหลือเกินขอยืนยันอีกทีนึงฮะแสดงว่าเคสต่างๆในตัวนี้ไม่มีเป็นลักษณะของการถูกไฟลวกไฟคลอก ใช่ครับ เลยถูกต้องไหมฮะจะมีเฉพาะคนที่วิ่งสวนตรงนี้ออกมานะครับและเมื่อสักครู่นี้นะฮะทางด้านของคุณ X จักริดเนี่ยได้สาธิตวิธีการเบื้องต้นนะฮะในการเอาตัวช่วยตัวเองก่อนแล้วกันถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับถ้าทำได้ก็คือเอาผ้าชุบน้ำแล้วบีบให้มันหมาดแล้วมาปิดจมูกเพื่อที่จะเป็นตัวกรองเรื่องของควันและฝุ่นต่างๆถูกต้องไหมครับผมเลยถามต่อนะก่อนที่เราจะเข้าช่วงออนไลน์บอกว่าตรงเนี้ยจุดตรงนี้ที่มีคนออกันอยู่เยอะๆกองอยู่เยอะๆเนี่ยถ้าเกิดเขาถอดเสื้อมาแล้วมีการบิดน้ำแล้วทำอย่างที่พี่เอ็กซ์พูดอะอย่างน้อยมันยืดเวลาให้เขาได้ใช่หรือไม่ผมขอยืนยันตรงนี้เนี่ย
ก็ยืนยันเลยครับว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นกลุ่มควันจริงๆแล้วเป็นกลุ่มควันหนาขนาดนั้นอย่างไรก็อย่างแต่เป็นกลุ่มควันที่อุณหภูมิไม่สูงนะอุณหภูมิไม่สูงคือผิวหนังของเราเบิร์นได้อยู่ที่ 70นะครับควันตัวนั้นก็ต้องไม่เกิน 70เนาะควันอยู่ที่อุณหภูมิ 40-50 พวกนี้ยังพอที่จะอยู่ได้แน่นอน แค่เอามาปิดจมูกไว้นะครับกับการชุบน้ำผ้าบิดหมาดแล้วปิดจมูกยังไงก็อยู่นะครับยังไงก็เป็นเรื่องของการที่ ยืดเวลาได้ ใช่ครับถูกต้อง ยืดเวลาได้ นะครับ เพราะว่าคุณบีไปพบโทษนะฮะผู้ที่ตรงเนี้ยลักษณะของเขาคือไม่มีการ ใช่ครับ ไหม้ถูกต้องไหมฮะ เสื้อผ้าไม่ได้มีการถูกลุกไหม้หรืออะไรเลย ก็คือนอนหมดสติแล้วก็หน้ามีเขม่าแค่นั้นเลยครับ แล้วเราก็พาทุกท่านออกมาข้างหลัง เพื่อที่จะทำการ ใช่ CPR ซึ่งมีภาพ CPR อยู่ ใช่ครับ ด้วยความเคารพฮะ CPR นี่มีกลับคืนมาบ้างไหม ก็มีครับมีฟื้นขึ้นมาได้ 2-3 ราย แต่ว่าไม่ยืนยันว่าพอส่งต่อให้ทีมแพทย์แล้วช่วยต่อจะเป็นยังไงต่ออันนี้ไม่แน่ชัดครับไม่แน่ใจอย่างเงี้ย นั่นหมายความว่าถ้ากลุ่มคนเหล่านี้อย่างที่พี่เอ็กซ์บอก ถ้าเกิดเขามีผ้าปิด สามารถที่จะหายใจได้ ผ่านไอตัวกรองตรงเนี้ยอย่างน้อยมันก็ป้องกันฝุ่นพวกนี้ ซึ่งสาเหตุของการเสียชีวิตคงต้องให้นิติ ครับ ใช่ครับ ใช่ไหมฮะนิติแพทย์ไปตรวจสอบอีกทีหนึงว่าเกิดจากอะไร ใช่ครับ ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ แต่ถ้าลักษณะแบบนี้น่าจะเกิดจากการสำลักควันถูกต้องไหมฮะ สำลักควันฮะส่วนใหญ่สำลักควันครับแน่นอน ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีฮะตรงนี้เป็นทางออกของพนักงาน ซึ่งความไม่คุ้นชินของคนเที่ยวนะครับ เพราะว่าถูกจำกัดไว้ว่านี่คือเส้นทางของพนักงานที่ออกเนาะบางทีเราก็คงจะไม่ออกตามเขาแน่นอน เพราะเราไม่รู้ว่าไปทางไหนด้วยนะครับถ้าเที่ยวจริงๆนะครับ แล้วมันก็มีป้ายจำกัดว่าเป็นเฉพาะพื้นที่พื้นที่พนักงานนะครับ ตรงนี้ อันนั้นก็เป็นทางออกทางเข้าที่สามารถออกเข้าได้ 2 ประตูซ้ายขวา ก็ที่คุณเพื่อยๆออกก็คือออกประตูนี้ เดี๋ยวนะคุณเพื่อออก ออกประตูนี้ ออกฝั่งนี้หรือตรงนี้ เอาฝั่งนี้ใช่ไหมฮะที่คุณ เพื่อออกฝั่งไหนอ่ะ อันนี้คือประตูเข้าหลักใช่ไหม ใช่ครับ ค่ะถ้าทางนี้คือประตูเข้าหลัก ก็จะอยู่โซนประมาณแถวสีม่ว ใช่ ง เพราะว่า สีฟ้ ดูจากคลิปวิดีโอก็คือประตูนี้ ใช่ ที่คุณ ค่ะ เพื่อยๆถ่าย คุณเพื่อเข้าประตูนี้ ใช่ แล้วอยู่ทางนี้ ใช่ แล้วออกทางนี้ ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนที่กล้องคุณเพื่อยๆถ่ายที่เห็นคือกลุ่มไฟมันอยู่ประตูนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ คุณเพื่อยๆก็คือออกประตูนู้น ออกประตูนี้แล้วก็ถ่ายย้อนมา ใช่ครับ ฝั่งนี้แต่คุณการออกประตูนี้เลย ใช่ครับ ก่อนที่มันจะมี ใช่ก่อน ไฟพุ่งออกมา ไฟพุ่งออกมา พี่บีไปทั่วเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ ตัวทั่ว จะเดิน หมดเลย ทั่วเลยครับ จะเดินค้นหาทั่วเลย งั้นบอกลักษณะตรงนี้หน่อยได้ไหมฮะด้านในที่ไปทั่วเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนบ้างความการไหม้การเผาการอะไรพวกเนี้ย ก็นะครับตอนที่เดินไปนะครับ ทั่วด้านในเนาะนะครับ พื้นด้านล่างครับ โต๊ะเก้าอี้อะไรครับ จะไม่ถูกไฟเบิร์นเลยนะครับจะ ยังปกติอยู่อะ ยังปกติหมดทุกอย่างครับ โอเค มีแต่ที่โฟมที่อยู่ด้านบนครับที่กุเสียงด้านบนร่วงลงมาด้านล่างเฉยๆครับ แล้วอยู่เกิดเป็นฐานเป็นหย่อมครับ เพราะฉะนั้นการเสียหายนี่มันไม่ใช่เกิดจากการไหม้ในลักษณะที่เป็นไฟไหม้ ครับ แต่มันจะเป็นลักษณะของเพดานที่มันร่วงลงมาเป็นชิ้นๆเป็นหย่อมๆเนี่ยฮะ ใช่ครับ โอเค แล้วผู้คนที่เห็นนี่คือกระจัดกระจายเลยใช่ไหมฮะแต่ส่วนมากจะอยู่ตรงนี้เนาะโซนห้องน้ำเนาะ ใช่ครับส่วนมาก โอเค อยู่โซนห้องน้ำ ได้ครับโอเคครับอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมไอเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะคุณผู้ชมเมื่อปีที่แล้วมีคนไปรีวิวใน Google Review ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งไอรีวิวตรงนี้มันบ่งบอกอะไรหรือเปล่านะครับบอกว่ามีทางออกมีทางเข้าออกทางเดียวนะเกิดเหตุอะไรขึ้นน่ากลัวมากนี่คือมีคนไปรีวิวนะครับคุณผู้ชมปรากฏว่าบัญชีของทางร้านฮะเข้ามาตอบฮะเนี่ยบัญชีของทางร้านมาตอบกลับมาบอกว่าทางเข้าออกมี 4 ทางครับแต่จะเปิดเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินทีมงานการ์ดและน้องๆในร้านสามารถแก้ไขปัญหาได้ครับเอาคำพูดของร้านครับตอนที่เกิดเหตุครับการ์ดทีมงานน้องๆในร้านเขามาช่วยอะไรไหมฮะเขามาบอกอะไรไหมฮะเขามาแบบว่าตะโกนบอกเฮ้ยมาทางนี้นะโอเควิ่งมาทางนี้มีไหมฮะ ไม่มีค่ะ พอตอนออกมาก็เห็นพนักงานก็วิ่งออกมาเหมือนกันออกมาเจอ แต่ตอนที่อยู่ในร้านไม่มีแบบอพยพเหรอฮะพูดผ่านไมค์หรืออะไรก็แล้วแต่บอกโอเคให้ไปทางนี้นะทางนี้นะทางออกทางนี้ไม่มีเลย ไม่มี คือ พี่กัน เหตุมันเกิดไวมากครับพี่ไม่มีใครก็แบบว่าตกใจนะก็พากันวิ่งออกไปก่อน เอ้ยวัยนี่คือมันวัยขนาดไหนเอาแบบจริงคือแบบ พอ นับ1 2 3 4อย่าง10 วิอย่างนี้เลยป่ะ ประมาณ10-15 วิ มันเร็ววัยขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ คือพอพวกผมเห็นควันนะ
ควันที่ออกมาตรงข้างเวทีใช่ไหมแล้วก็มีคนตกใจแล้วก็พากันวิ่งออกมา แล้วจากนั้นก็สักพักก็มีไฟพุ่งออกมา แบบตามภาพนี้เลย ใช่ แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวเองครับ แต่ก่อนที่จะมีไฟมันก็ต้องแบบเฮ้ยมันต้องคนวิ่งเนี่ยไอตอนคนก่อนเขาวิ่งมันมีคนตะโกนเลยอะไรแบบเฮ้ยทั้งนี้มีไหมไม่มีเลยกลาหลเลยใช่ไหมครับ ใช่เพราะมันวุ่นวายมาก ต่างคนต่างตกใจของมัน แต่คุณการสามารถที่ช่วยคนออกมาได้คนหนึง ใช่ครับ ยังไงให้เล่าให้ฟังหน่อยเกิด คือหลังจากที่ว่าไฟมันดับแล้วนะพี่ผมส่องไฟเข้าไปดูเห็นคนอยู่ตรงทางเข้า ตรงโต๊ะทางเข้านะพี่มันจะอยู่ตรงโต๊ะทางเข้าใช่ไหมมีอยู่ตรงประมาณบริเวณนี้พี่บริเวณนี้ เห็นเขานอนอยู่ตรง คือพอไฟดับแล้ว คุณอยู่ไฟมันดับมันดับเร็วไหมไฟดับเร็วไหมครับ ก็ไม่นานเท่าไหร่พี่ พอพุ่งมาไม่นานสักพักก็ดับ ใช่สักพักหนึ่ง แสดงว่าเชื้อเพลิงหมดแล้วจะเป็น ใช่ครับเชื้อเพลิงคือควันเนี่ยพยายามพูดถึงเรื่องควัน แล้วก็ควันที่เหลือ ก็ ก็ เหลือควัน เป็น เล็ก ควัน ๆน้อยๆที่ปกคลุมอยู่ในอาคารนะครับ โอเคพอเสร็จปุ๊บเราส่องไฟเข้าไปครับ ส่องไฟเข้าไปเห็นคนนอนอยู่แบบร้องขอความช่วยเหลือ ผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงครับ โอเค ก็เลยตัดสินใจวิ่งเข้าไปยกเขาออกมา คนเดียวเลย คนเดียว โอ้อันนี้ต้องขอบคุณคุณมากคุณกล้ามากเลยณตอนนั้นต้องเข้าใจก่อนนะสถานการณ์คือไม่มีใครรู้อะไรเลยนะ แต่ที่เหลือข้างในน่าจะประมาณบริเวณนี้ได้ยินเสียงร้องเขาแต่ผมเข้าไปไม่ได้มันร้อนเกินก็เลยเข้าไปไม่ได้ ก็เลยน่าจะมีแบบอีกคนข้างนอกทุบกระจกตรงหน้าร้าน เพื่อให้ มันจะเป็นกระจกใช่ไหม เพื่อให้ควันมันระบายออกมาทัน ตอนที่คุณวิ่งเข้าไปเนี่ยมันร้อนขนาดไหน ร้อนมาก ร้อนจนแบบทั้งเสื้อผ้าผมนี่ออกมายังมีไอร้อนอยู่เลย คุณทำไมตัดสินใจวิ่งเข้าไป ก็จะว่ายังไงดีพี่เห็นคนขอร้องขอความช่วยเหลืออย่างนี้นะเราพอช่วยได้แล้วก็ตัดสินใจวิ่งเข้าไปช่วยเขาเลย ถึงจะร้อนก็ทนเอานิดนึงมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่ระยะ เพราะมันจากหน้าประตูตรงนี้เนาะแล้วอาการเขาเป็นยังไงครับตอนเข้าไป ตอนนี้ผมยังไม่ทราบเลยว่า อาการเขาเป็นยังไงบ้าง แต่ณตอนนั้น แต่ณ ที่ ต เข้า อน ไป นั้น เสื้อผ้าไหมอะไรบ้างไหมหรือว่า ไม่เสื้อผ้า ผมไม่บริเวณตามแขนอะไรไม่ แล้วเราดึงเข้ามาเลยเราอุ้มเข้ามาหรือยังไง อุ้มคอ อุ้มอย่างนี้ยกออกมาเลย สองแขนอุ้มมาเลย เขายังมีสติอยู่ใช่ไหมตอนนั้น ยังมี ยังพูดคุยกับเรายังไงแล้ว ไม่ได้พูดแค่ร้องขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ แล้วพี่กันพาไปตรงไหนพอออกมา หน้าร้าน แล้วก็ ยกมาตรงหน้าร้านแล้วก็กู้ภัยมาก็เรียกกู้ภัยมาช่วยแล้วก็มีอีกคนนึงน่าจะเป็นคนในวงหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกัน พากันยกออกมาทางที่ทุบกระจกยกเขาออกมา คือตามตัวเขาไหม้หมดเลยทั่วตัวไหม้เสื้อผ้าไหม้หมดไม่เหลือแต่ตอนนี้ว่ายังไม่ทราบว่าเขาร้อนไม่ร้อนไม่รู้ คลิปของคุณกันที่ถ่ายมาคือไวรัลมากเลยนะครับทุกสำนักข่าวก็เล่นคลิปไหนครับเปิดอีกทีหนึงให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคือคลิปนี้นี่คือที่คุณถ่ายใช่ไหม ใช่ครับ นี่มันน่ากลัวมากเลย อันนี้ผมวิ่งออกมาได้แป๊บเดียวเองแล้วไฟมันก็พุ่งออกมาเลยที แล้ว คนที่ พี่กั วิ่งมา วิ่ ตามหลัง คนที่พี่กันวิ่งกลับไปช่วยอ่ะคือหลังมันไฟมันหมดแล้วใช่ไหม ใช่ไฟมันหมดแล้ว ผมก็เลย คือกระจกยังไม่แตก ใช่ครับ กระจกยังไม่แตกยืนยันแล้วกระจกยังไม่แตกนะครับ ที่แตกเนี่ยก็เป็นพฤติกรรมของคนที่เขาทุบเพื่ออยากจะช่วยครับแต่ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวพอสมควรนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าหลักการของการทุบมันก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์เกิดการติดไฟอย่างฉับพลันได้ นั่นหมายความว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันไม่ควรทุบหรือควรทุบ ก็ ถามนิดนึง ไอสถานการณ์อย่างนี้ก็ผมเข้าใจได้ว่า ต้องการช่วยคน ต้องการช่วยนะครับ แต่ถ้าเกิดตามหลักการจริงๆนะครับหลักการของบ้านอาคารเรือนต่างๆคอนโดที่หนีออกมาแล้วเนี่ยควันเนี่ยควรจะต้องถูกกักเก็บไว้ เพื่อให้ควันไปทำลายชั้นของอากาศนะครับควันเนี่ยมันคือคาร์บอนที่มีอยู่เนี่ยพอมันเยอะมากขึ้น อากาศมันไม่มีมันจะทำให้ไฟไม่ติด ออกซิเจนมันไม่มี ใช่ถูกต้องอันนี้ที่หลักการของมันนะครับหนีต้องออกปิดประตูขังควันไฟไว้จบเลย
นะครับอันนี้คือหน้าที่ของประชาชนทุกคน แต่เหตุการณ์อย่างนี้นะครับเราก็คงจะต้องเลือกนะครับในการทุบเพื่อจะช่วยใช่ครับอันนี้คือสิ่งที่อยู่ในแวดล้อมที่จำเป็นแล้วก็มันก็สมเหตุสมผลนะครับในการที่ทำแบบนี้ คุณมีนคุณบีเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะ เจอครับ แนี้ไหม ก็เจอเรื่อยๆครับเวลามีเคสก็เจออยู่ตั้งแต่ซันติก้าอะไรอย่างนี้ก็มาตลอดครับคอนโดเพชรบุรีอะไรเงี้ยที่มีผู้เสียชีวิตผู้ติดค้างอะไรเงี้ยก็เยอะครับแต่ก็ไม่อันนี้มันค่อนข้างหดหู่เพราะว่าเขาไปกองกันอยู่ในห้องน้ำอย่างห้องนึงเนี่ยบางทีอยู่กัน3 คนเนี้ยไปมุดกันนั่งขดกันอยู่ ต้องไปลากไปดึงออกมาให้เร็วที่สุดครับก็น่าสงสารครับ ที่หน้าห้องน้ำมันมีคนมีสติเหลืออยู่บ้างไหมตอนที่ไป ถ้าตอนนั้นไม่มีใครตอบสนองเลย ใช่ครับ ใช่ครับ เราเจอปุ๊บเราก็ต้องทำการเคลื่อนย้ายเลยพอเห็นปุ๊บเราดึงเลยดึงเพื่อให้เร็วที่สุดเพื่อว่าเขายังมีลมหายใจหรืออะไรเงี้ยครับเราจะได้ช่วยได้ทันยังเพิ่มโอกาสในการรอดของเขาเราค่อยมาประเมินกันข้างนอกดีกว่าเอามาอยู่ในเซฟโซนที่มันปลอดภัยครับผม พี่บีถ้ามาเปรียบเทียบกับซันติก้านี่คนละเรื่องคนละอย่างกัน ใช่ครับคนละอย่างเลยครับ อธิบายสั้นๆของซันติก้า ถ้าอย่างซันติก้าครับมันจะคนที่ผู้เสียชีวิตนะครับเขาก็จะถูกไฟคอกเนาะนะครับอย่างนี้คือเขาสำลักควันนะครับสำลักควันเสียชีวิตโดยเพราะขาดอากาศหายใจนะครับอย่างซันติก้าเขาก็ไฟคอกเลยครับ เพราะฉะนั้นจะแตกต่างกัน ใช่ครับ ใช่ครับ หรือเล่าให้ฟังนี้ก่อนครับว่าซันติก้าเนี่ยมีพฤติกรรมของการหนีลงไปในห้องน้ำนะครับแล้วก็รอด 20 กว่าคนนั่นคือพฤติกรรมของการหนีลงไปในห้องน้ำรอด 20 คนคือต้อง23 คนเลยนะที่รอดในวันนั้นเขามีสติแล้วเขาก็สามารถจัดการได้เอาผ้าไปไว้ที่ร่องประตูเพื่อป้องกันไม่ให้ควันเพื่อไม่ป้องกันไม่ให้เกี่ยวเรื่องความร้อน ซึ่งควันเนี่ยเป็นตัวจำเป็นมากแต่พฤติกรรมตรงนั้นจริงแล้วเขาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวเรื่องควันหรอกฮะมันเกี่ยวเรื่องของการไม่ให้เอาออกซิเจนที่อยู่ในห้องน้ำจากด้านล่างนั้นโดนดึงออกไปเพื่อทำการเผาไหม้เพราะไม่งั้นพื้นที่ที่เป็นห้องเล็กๆของห้องน้ำที่ใต้ดินจะถูกอากาศหมดไปโดยไฟอันนี้คือเรื่องจริงนะครับคนจะไหลตายก็ขาดอากาศควันเนี่ยไม่น่าจะลงมาแน่นอนเพราะควันมันอยู่ในด้านบนของโถงแล้วมันก็ลอยขึ้นไปอยู่บนหลูปของหลังคามันพังไปแล้วยังไงควันก็ไม่ลงแล้วเขาก็มีสติเขามีสติมากที่เขาจะต้องควบคุมสถานการณ์ตรงนั้นเอาผ้าไปป้องกันไว้ไม่ให้น้ำที่นักดับเพลิงนั้นฉีดลงไปแล้วก็ไหลลงเข้าไปในห้องน้ำน้ำมีจุดเดือด100 องศาที่ขยายตัวเป็น 1,700 เท่าพอมันลงเข้าไปในห้องน้ำทั้งหมดมันก็จะเป็นจุดเดือดที่ทำให้คนได้รับอันตรายได้เขาก็เอาผ้าทำเป็นเขื่อนไว้อันนั้นคือหลักของการที่เขาเรียนรู้จริงๆแล้วเขาพาเอาตัวรอดแล้วแต่สถานการณ์แบบนี้นะครับมันไม่ได้เหมือนกับซันติก้านะครับแล้วก็เปรียบให้ฟังนะครับตรงนี้มันคือจุดว่าไฟหรือจุดที่มันเป็นลักษณะของควันที่มีกลุ่มแก๊สความร้อนสูงนะครับแล้วติดไฟพอติดปุ๊บเดียวมันจะหมดไปเลยฮะแต่แรงดันที่มันพุ่งออกมาเมื่อกี้นะครับที่พูดซ้ำๆนี่คือแรงดันที่พุ่งออกมาคือพุ่งเพื่อต้องการให้เปลวไฟทั้งหมดมันมีชีวิตเปลวไฟต้องการจะมีชีวิตต้องการสร้างพลังงานในตัวมันเองจนเชื้อเพลิงที่มันถูกเผาไหม้หมดไปแล้วในห้องนั้นมันก็จะดับไปแค่นั้นเองฮะนะครับพอดับได้เสร็จปุ๊บทุกคนตาสว่างหมดเลยนะครับมีควันเหลือบ้างเล็กน้อยที่มันเกิดจากการติดไฟอยู่ในพื้นที่เล็กๆน้อยๆแล้วบวกกับถูกกระตุ้นจากถังดับเพลิงอีกฮะถังดับเพลิงที่มีที่ประชาชนหลายคนนั้นเข้าไปเห็นไฟแล้วก็เข้าอัดเข้าไปฉีดควันตรงนั้นมันก็ทำลายชั้นโซนของความร้อนมันก็ทำให้ควันทั้งหมดที่เป็นผงเคมีเขาใช้ผงเคมีนะฮะฟุ้งกระจายหมดทำให้ทัศนวิสัยก็มองไม่เห็นอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ไม่ผิดที่เขาทำเพราะมันคือไฟไหม้แต่มันก็คือเรื่องที่เรานั้นกำลังจะบอกว่ารายละเอียดจริงๆมันมีความซับซ้อนด้วยนะครับเรื่องของถังดับเพลิงก็มีอีกนะครับคือ เราไม่ใช่เจ้าหน้าที่ ครับ ประชาชนทั่วไปไม่ได้มี ถูกต้อง ไม่ได้มีการถูกฝึกให้รับกับสถานการณ์แบบนี้ถูกต้องไหมฮะสิ่งแรกเราคิดคือเฮ้ยเกิดเรื่องหนีก่อนเราไม่ได้คิดหรอกเฮ้ยข้างในมีคนติดอยู่เว้ยทำไงวะกระจกทุบเว้ยช่วยเขาออกมานั่นเราคิดอย่างนี้ก่อนถูกต้องไหมฮะในมุมของประชาชนไม่ผิดเลยในสถานการณ์แบบนี้นะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาซ้อมหนีไฟใช่ไหมตามตึกต่างๆหรือตามห้างอะไรก็แล้วแต่ที่เขาซ้อมหนีไฟที่เขาซ้อมดับเพลิงที่เขาซ้อมแบบมันมีเหตุและผลของมันในการที่จะเพิ่มความรู้ให้กับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เขาจะต้องดูแลสถานที่ใช่ไหมเราไปในมุมของนักท่องเที่ยวเราไปเป็นลูกค้ากินดื่มถูกต้องไหมครับคือเสียดายอย่างหนึ่งตรงที่ว่าสถานบันเทิงหรือสถานประกอบการประเภทที่มีลักษณะชุมนุมคนเราไม่สามารถจะควบคุมคนประเภทที่เขาเป็นนักท่องเที่ยวได้
เราจะได้แค่คนกาดร้านนักบริการแค่นี้เองนะครับที่ฝึกอบรม แต่พอนักท่องเที่ยวไปเขาไม่สามารถที่จะปิดร้านแล้วให้นักท่องเที่ยวไปอพยพได้ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับที่เกิดขึ้นที่เราเหนือการควบคุมของการฝึกอบรมลักษณะแบบนี้ อันนี้มันก็ต้องอยู่ที่นักท่องเที่ยวครับเวลาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ก็ต้องสังเกตจุดหนีที่ไล่เพื่อเป็นการเซฟตี้ตัวเองถ้าเราก็ไม่รู้มันจะเกิดเมื่อไหร่อะครับผม ต้องคอยทวนตัวเองตลอดเว ใช่ ลา ครับ ครับคุณผู้ชมครับ คุณจุสันติวิธีพรหมบุตรนะฮะเป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสรุ่นใหญ่ของวงการเนี่ยนะฮะพี่จุนี่นะครับโพสต์ภาพแล้วมีการเขียนข้อความไว้น่าสนใจคุณผู้ชมครับโพสต์ไว้อย่างนี้นะฮะพี่จุสันติวิธีบอกว่าด้านหลังโรงเบียร์ณลาดพร้าวที่โดนไฟไหม้ประตูหนีไฟด้านขวาของร้าน ซึ่งอยู่ในโซนห้องครัว มีทั้งตู้ล็อกเกอร์และชั้นวางของวางขวางกินพื้นที่เข้าออกทำให้เหลือทางเดินก่อนถึงทางหนีไฟกว้างไม่ถึง 1 เมตรครับซึ่งตัวนี้มันคนละจุดกับห้องน้ำถูกไหม ใช่ครับ มันคือฝั่งตรงข้ามตรงนี้ใช่ไหม ใช่ครับคือน่าจะเป็นฝั่งที่พนักงานเข้าออกใช่ครับ ใช่ไหมพี่บีนี่คือฝั่งใช่ไหมพี่มี ใช่ครับ ตรงนี้เนาะเป็นฝั่งพนักงานเข้าออก ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวไม่รู้ คนลูกค้าไม่รู้มันมีทางออกตรงนี้ แล้วพอดูภาพจากเมื่อกี้นี้ที่พี่จุเขาโพสต์เนี่ยแล้วเป็นภาพโอ้โหทางแคบด้วย มองแทบไม่รู้เลยมันมีทางออกตรงนี้นี่ใช่ไหมทางเดินออกไปประตูหนีไฟกว้างไม่ถึง 1 เมตร เพราะมัน อันนี้ จะเป็นโซนของครัวอะไรอย่างเงี้ยฮะทางเข้าออกแม่ครัวอะไรอย่างเงี้ยครับจะมากกว่าครับก็มีแต่พนักงานแล้วครับ เป็นครัว เป็นครัวครับนักท่องเที่ยวไม่ได้มีสิทธิ์ได้ใช้แน่นอน คำถามตัวโตในมุมของเวลาเราไปใช้บริการป้ายชัดไหมการทำให้พื้นที่ที่สามารถที่จะใช้บริการออกได้อย่างง่ายดายมีเพียงพอไหมอันนี้ก็เป็นคำถามเป็นคำหนึ่งนะฮะที่ทางด้านของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปหาคำตอบให้ได้นะครับในเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับเอาละมันมีภาพอีกภาพหนึ่งคุณผู้ชมครับ ตอนเจ้าหน้าที่กู้ภัยมีการเก็บทรัพย์สินที่อยู่ด้านในนะครับออกมากองมาเรียง มันมีภาพหนึ่งมันเป็นโทรศัพท์มือถืออยู่เครื่องหนึ่งแล้วปรากฏว่าโทรศัพท์มือถือเขาซูมไปใกล้ๆครับมีคนโทรเข้ามาด้วย มีสายโทรเข้ามาด้วย ผมไม่แน่ใจว่าพี่บีพี่มีนรู้หรือเปล่าว่ามันมีเหตุการณ์ที่มีคนโทรเข้ามาระหว่างที่เราเก็บของมาเรียงกันตรง มี นี้ ครับมีเข้ามาตลอดครับ ด้วยความเคารพครับ มีใครตอบบ้างไหมครับ อันนี้เราจะให้อีกส่วนที่เขาดูแลไม่ใช่ส่วนปฏิบัติของทางผู้ เรา มีเล จะ ยคุณบี ให้ ฮะ เป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ใช่ครับ เข้ามาใช่ครับเข้ามาดูแลเกี่ยวกับพวก เขาเป็นทรัพย์สินของ ใช่ผู้ประสบภัยทั้งหมด เราจะไม่ไปยุ่งในส่วนนั้น เพราะเราส่วนปฏิบัติอย่างเดียวครับ แสดงว่ามีคนโทรเข้ามาตลอดหลายเครื่องเลยอย่างเงี้ยนะ ใช่ครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยรับคอยตอบ มีตอบ ครับ ใช่ไหม มีครับ มี ครับ ให้ภาพเล่าเรื่องครับคุณผู้ชมคำถามต่อมาครับว่า เอาแหละ ต้นเหตุของเพลิงมาอย่างไร ก็คงต้องสอบสวนกันต่อไปนะครับ สืบสวนกันต่อไป แต่ถ้าจะให้ประสบการณ์ของคุณจักริดเองก็ดี หรือคุณมีนเองก็ดีคุณบีเองก็ดีในฐานะที่กู้ภัยแล้วเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้บ่อย ไม่ได้เป็นการยืนยันนะฮะแต่คาดการณ์ว่ามันมีโอกาสเกิดจากอะไรได้บ้างพี่จักริด ก็อย่างแรกไฟฟ้าลัดวงจรนะครับพอลัดวงจรแล้วมันอาจจะนะครับไม่ได้ลัดวงจรแล้วขาดหรือตัดตอนทำให้ตัวสะพานไฟตัดลง ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเนาะแล้วไอ้ตัวชนวนที่มันจะติดต่อก็คือตัวเชื้อเพลิงที่มันได้รับความร้อนกระตุ้นจากการลัดวงจรเป๊ะเดียวปุ๊บมันก็อาจจะวิ่งไปได้ไอ้พวกโพลียูรีเทนพวกนี้จริงๆแล้วมันมีความเร็วต่อการเผาไหม้แน่นอนนะครับผมบอกว่ากังวลอยู่ไม่ว่าหลังคาที่เราฉีดนะครับกันความร้อนทั้งหมดที่มีโพลียูรีเทนพวกนี้จริงๆแล้วถ้าไม่ใช่สารหน่วงไฟนะครับก็มีอัตราเสี่ยงสูงมากนะครับเวลา เป็นเชื้อเพลิงที่ดี เชื่อมนิดเดียววิ่งหมดเลยฮะทั้งหลังคานะครับนะเวลาช่างเชื่อมทั้งหมดที่เราเจอประสบการณ์นะครับช่างเชื่อมอยู่บนหลังคาแล้วไปติดกับไอโพลียูรีเทนตัวนี้นะครับมันวิ่งทั้งหลังคาหมดแล้วแป๊บเดียวไม่เกินนับ1 ถึง 30 เป็นวินาทีใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ไม่ใช่เป็นนาทีนะเป็นวินาทีเลยนะ นาทีก็คือพื้นที่มันกว้างนะครับแต่ถ้ามันกินแป๊บเดียวแค่นั้นเองนะครับมันเคยเกิดขึ้นทั่วกรุงเทพนะครับที่มีเยอะแยะมากมายอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ให้เข้าใจว่าเชื้อเพลิงที่เราไปวางไว้นะครับไม่ใช่เชื้อเพลิงวัสดุที่เราไปวางไว้ตกแต่งที่มีอยู่นะครับเนี่ยพวกดอกไม้ปลอมดอกไม้เทียมนะครับการแต่งในช่วงคริสต์มาสอะไรพวกนี้โอ้โห
ผมบอกเลยครับว่าสถานบันเทิงก็ควรจะต้องเข้าใจในพฤติกรรมนี้ ถ้ามันมีการลัดวงจรตรงหลอดไฟมีความร้อนที่นำพาความร้อนมาได้ มันก็มีความเสี่ยงล้วนๆที่พวกนี้คือเราต้องเข้าใจกับมันอย่างถ่องแท้นะครับในการที่จะเอาเชื้อเพลิงนั้น หรือเอาวัสดุตกแต่งนั้นไปสร้างความสวยงามในห่วงของความอันตรายนะครับอันนี้ก็กังวลอยู่นะ ผมถามนิดนึงนะถ้าสมมุติเรารู้ว่าไอ้พวกซับเสียงอะไรพวกเนี้ยมันติดเป็นเชื้อเพลิงได้ง่ายมากเลยอะ ครับ มันไม่มีกฎหรืออะไรที่มันจะไปบอกว่าเฮ้ยคุณจะต้องใช้วัสดุที่มันติดไฟยากหรือว่าฉีดอะไรเพิ่มเติมอย่างที่ว่าให้มันหน่วงไฟอย่างเงี้ยฮะ ก็นั้นทางกฎหมายนะครับเขาก็มีไว้เพื่อโดยการขออนุญาตนะครับ แต่เกณฑ์มันก็คือเกณฑ์ของวัสดุที่เป็นมาตรฐานของมาตรฐานกับตัวกฎหมายเขาก็คงเขียนไว้ว่าให้มีนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้มันมีแล้วมันเกิดความปลอดภัยคือต้องมีมาตรฐานสูงกว่าไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นไปได้ว่าผู้ประกอบการที่เขานะครับจะลงทุนกับเรื่องตรงนั้นมาตรฐานสูงกว่าก็ต้องมีราคาแพงใช่ไหมฮะมันก็เป็นเรื่องหนึ่งของการที่จะเลือกหรือจัดสรรเพื่อให้เข้าไปสู่ในความปลอดภัย อันนี้ก็อยู่ที่เหนือการควบคุมนะครับแต่กฎหมายก็เขียนไว้นะครับเขียนไว้เพื่อป้องกันไฟอะไรต่างๆ ที่มีอยู่มันก็มีอยู่ละนะครับในบางตัวนะฮะไม่ใช่ว่าแค่เฉพาะวัสดุตัวนี้นะครับ เอางี้ง่ายๆนิดเดียวพี่จักรินเวลาสมมุติเกิดเปิดร้านเปิดผับเปิดอะไรเงี้ยครับเขตต้องลงไปตรวจถูกต้องไหมครับ ครับ ปกติเวลาเขตลงไปตรวจเนี่ยเขาจะให้เจ้าหน้าที่อย่างพวกดับเพลิงอย่างกู้ภัยลงไปเดินคู่กันไหมตรวจตรงนู้นตรงนี้เป็นยังไงมันทำยังไงคือของเอาเฉพาะของเรานะครับของเราเนี่ยคำว่าตรวจของเราตรวจเนี่ยเราตรวจแนะนำในสิ่งที่มีอะไรผิดปกติด้วยความเป็นการดับเพลิงนะครับเช่นถังดับเพลิงติดผิดมองไม่เห็นป้ายสัญลักษณ์ที่มีแล้วมองไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยเราโอเคเราจะบอกป้ายทางหนีไฟแสงสว่างไม่มีในขณะที่ไฟมันดับแบ็กอัพของแบตเตอรี่มันจะต้องสำรองไว้อันนี้ควรจะต้องบอกนะครับเราก็บอกได้แค่เฉพาะไอ้สิ่งที่มีอยู่ตรงนั้นนะครับแต่กฎหมายมันก็จะมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นกฎหมายของสถานประกอบการแต่ละประเภทสถานประกอบการที่มีความเสี่ยงนะครับเสี่ยงร้ายแรงก็จะมีเลเวลของการติดตั้งพวกอุปกรณ์ดับเพลิงไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คืออยู่ที่โครงสร้างนั้นๆอยู่ที่การประกอบการนั้นๆที่ขออนุญาตนะครับเหมือนกันฮะคอนโด8ชั้นกับคอนโดสูงคอนโดสูงมีสปริงเกอร์คอนโด8ชั้นไม่มีสปริงเกอร์อันนี้ก็คือมุมมองนะครับแล้วก็เขาบอกว่าในตัวของกฎหมายจริงๆแล้วมันก็มีลูกเล่นหลายๆรูปแบบนะครับแต่เป็นรูปแบบที่อยู่ในภายใต้ของการที่เรานั้นควบคุมอยู่ในระดับเกณฑ์ที่มีมาตรฐานแหละแต่มาตรฐานตรงนั้นนะครับเราจะอยากให้มันมีมากขึ้นมันก็จะมีส่วนของความเป็นเขาเรียกความเป็นองค์กรที่รับมาตรฐานของวัสดุเชื้อเพลิงที่ป้องกันการติดไฟนะครับหรือไฟลามพวกนี้เช่นผ้าม่านนะครับโรงแรม5 ดาวต้องติดผ้าม่านที่ป้องกันไฟลามนะครับใส่สารเคลือบไว้อะไรพวกนี้สารหน่วงไฟไว้มีเยอะฮะนะครับถ้าเกิดเขาจะลงทุนมันมีกฎเกณฑ์ของมันอยู่แล้วถูกต้องไหมว่า ครับ ต้องทำอะไร มีกฎเกณฑ์มีฮะ เพียงแต่ว่าจะทำตามกฎเกณฑ์หรือเปล่านั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ครับแต่สถานถ้าพูดถึงสถานบันเทิงนะครับไม่ใช่ตรงนี้สถานบันเทิงบางทีอาจจะยังไม่ใช่นะครับเพราะว่ากฎหมายยังไม่ได้ควบคุมถึงขนาดนั้นอันนี้ก็ต้องมาคุยกันใหม่นะครับตรงนั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ที่เกี่ยวข้องขององค์กรที่เขารับผิดชอบ เราเคยได้เห็นข่าวพวกไฟไหม้พวกตามสถานบันเทิงต่างๆมันถูกต้องไหมก่อนหน้า เคย ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะอยู่ในเหตุการณ์แบบ ใช่ไม่เคย ไม่เคยคิดเลย อันนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เฉียดใช้คำว่าเฉียดเหมือนกัน เฉียดจริง เสียจริงๆเพราะว่าหลังเราแค่คนเดียวหลังเราแค่มีนาทีเดียวอะตัวเขาติดไฟออกมาแล้วอะ แค่คนเดียวเท่านั้น เราออกมาปุ๊บคนต่อมาติดเลย ใช่พอเราหันมองกลับไปดูก็เป็นคนที่ต่อหลังเรามา มี มี คน ไฟ หนึ่งที่เขาออกมาแล้วก็ยืนอยู่ตรงหน้าประตูแล้วก็ไฟมันพุ่งออกมาทีเดียวไหม้เขาเลย คือออกมาได้แล้ว ออกมาได้แล้วแต่ว่ายังอยู่หน้าประตูอยู่ แล้วก็ไฟมันก็พุ่งออกมา เราเห็นกับตาเลย เห็นกับตา โอ้นี่มันสะเทือนจิตใจมากนะแบบเนี้ย ครับ แต่ผมเบื่อไม่รู้มันจะใช้คำอะไรอ่ะจะบอกว่าผมอย่างที่บอกก็ไม่อยากจะถอดบทเรียน ไม่อยากจะใช้คำนี้เลยอ่ะผมก็คุยกับทีมงานมันจะถอดบทเรียน ไม่ได้ครับมันหลายรอบมันเกิดขึ้นหลายครั้ง ผมว่าถ้าเอาจริงเอาจังกับการตรวจเข้มสถานที่ไอ้นี่ไม่ได้ต่อว่าใครเลยนะฮะแต่กำลังจะบอกว่าถ้าสมมุติมันมีมาตรฐานมีมาตรการในการดูแลพื้นที่จริง ๆ การตรวจตาจริง ๆ
เช่น ไปดูเรื่องของพื้นที่ประตูหนีไฟอย่างที่คุณจุเขาเขียนอย่างเงี้ยทำไมทางออกมาแค่นี้เองป้ายต่างๆรู้มีหรือไม่มีนะเราไม่ได้ตัดสินในเคสนี้นะฮะอันนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจสอบเอานะครับคุณผู้ชมซึ่งถ้ามันมีอย่างนั้นน่ะมันมีโอกาสไหมที่คนที่เสียชีวิตตั้ง20 กว่าคนน่ะมีโอกาสรอดได้ไหมนี่เป็นคำถามนะคุณผู้ชมแล้วจะเหตุการณ์อื่นๆด้วยใช่ไหมครับผมเชื่อว่ากู้ภัยอ่ะเจอมาเยอะแล้วบางทีเราตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่จำเป็นจะต้องตายนะใช่ครับ ถูกไหม ถูกครับ ใช่ครับ มันไม่ต้องไปเจาะจงเคสไหนอะไรนะแต่ผมพูดมันตรงๆอ่ะมันตั้งคำถามกับตัวเองบ้างป่ะถามจริงเหรอเรากู้ภัยลงอ่ะจริงๆผมก็ปอแต่ตึงนะเราก็กู้ภัยบางทีเราก็ตั้งคำถาม ก็ตั้งคำถามครับเพราะว่าจุดที่เขาจะออกเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลกับจุดที่เขาหมดสติอะไรเงี้ยมันก็เพียงไม่กี่ก้าวก็น่าจะรอดได้อะไรเงี้ยแต่กลับไม่รอดอะไรเงี้ยอย่างเคสเนี่ยมันอยู่กันแค่แบบ2 ก้าวออกแล้วแต่กลับไปไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้เลยครับ แต่ขนาดกู้ภัยยังบอกเลยมันมืดนี่ขนาดเรามีอุปกรณ์มีไปมันยังคิดว่ามัน มืดแล้วด้วยกลุ่มควันนะครับมันปกคลุม ถูกไหม ใช่ครับ นี่คือคนมีประสบการณ์นะพี่จักริดนึกออกเป็นคนมีประสบการณ์ไปแล้วนักท่องเที่ยวอย่างพวกเราเองแต่ผมไปผมอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้นะถ้าสมมติเกิดอยู่ตรงนั้นนะแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วเดี๋ยวโทษนะด้วยความเคารพเคสนี้จบไปก่อนหน้านี้มัลเทนบีใช่ไหมมัลเทนบีที่สัตหีบป่ะ ใช่ครับ แล้วยังมีเคสเล็กเคสน้อยเคสอาจจะไม่ได้เสียชีวิตเยอะขนาดนี้แต่มีเสียชีวิตก็ปะปายไปเรื่อยๆจากเหตุการณ์ที่มันไม่ควรจะเกิดอ่ะถูกต้องไหมเนี่ยพี่จักริดไม่ได้พูดอะไรนะครับ คือไม่ใช่แค่ประเทศไทยเราอย่างเดียวนะครับ ล่าสุดสวิตเซอร์แลนด์ ครับสวิตเซอร์แลนด์ก็มีอเมริกาก็มีนะครับเป็นพฤติกรรมที่คือปริมาณคนเป็นปัญหานะครับที่บอกว่าประตูหนีไฟ500 คนต่อนะครับ500 คนต่อ1ประตูนะครับอัตราส่วนไม่ว่าจะเป็นห้างสินค้าอะไรทั้งหมดที่มีแต่พอเวลามันตื่นเต้นหรือตกใจนะครับในขณะที่คุมความรู้สึกไม่อยู่เนี่ยยังไงนะครับมันก็ต้องมีการเหยียบกันล้มกันอะไรนี่คือสิ่งที่น่ากลัวน่ากังวลอยู่นะครับมาตรฐานมีจริงแต่ในสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็ต้องทำความเข้าใจด้วยพฤติกรรมเราด้วยนะครับเขาถึงบอกว่าต้องซ้อมบอก2 นาทีออกจุดเสี่ยงให้ได้2 นาทีจุดเสี่ยงคือถ้าเกิดเราใช้ถังดับเพลิงไม่เป็นแล้วรู้ว่าไฟไหม้2 นาทีต้องหลีกให้พ้นแล้วเพราะณปัจจุบันนี้นวัตกรรมที่เป็นอะไรที่มันทันสมัยเนี่ยมันติดไฟง่ายมากมันไม่ใช่ไม้ที่กุนะครับไม่ใช่โต๊ะที่มันเป็นโต๊ะไม้มันเป็นเคมีขึ้นรูปล้วนๆเพราะเรามันมีอะไรเกิดขึ้นมันไวมากมันก็ทำให้เรานั้นอาจจะได้รับอันตรายจากเรื่องของการพิษนะครับท็อกซิกที่มันเข้าอยู่ร่างกายนี่คือสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่นักดับเพลิงบอกทุกครั้งนะครับ5 นาทีออกสู่ประตูหนีไฟให้พ้นแค่นั้นพอนะครับแล้วก็ลงไปจุดลมพลถ้าเป็นอาคารสูงแค่นี้ครับ2 นาทีกับ5 นาทีชีวิตเรารอดนะครับถ้าเกิดเราเข้าใจกับมันนะครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจไหมครับคุณผู้ชมครับน้องโซจูของผมนะครับก็ไปหาข้อมูลนะคุณผู้ชมครับจริงๆเรานักสืบโซเชียลก็ไปขุดประวัติเจ้าของร้านอาหารแห่งนี้นะฮะขุดกันสนั่นเลยนะรู้ไหมไปพบอะไรปรากฏว่าร้านโรงเบียร์ณลาดพร้าวนะครับเปิดโดยบริษัทโรงเบียร์ณลาดพร้าวจำกัดซึ่งบริษัทนี้มีรายชื่อกรรมการอยู่ทั้งหมด2 คนด้วยกันนะครับคือคุณสุวิชากับคุณบังออนนี่นะครับขอสงวนนามสกุลนะครับคุณผู้ชมเดิมบริษัทนี้จดทะเบียนวัตถุประสงค์บอกว่าประกอบกิจการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มสุราเบียร์การแสดงดนตรีสดการแสดงโชว์ทุกชนิดทุกประเภทแต่ต่อมานะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงประเภทธุรกิจและวัตถุประสงค์เปลี่ยนเป็นอะไรครับเปลี่ยนเป็นการบริการด้านอาหารในภัตตาคารร้านอาหารมีการเปลี่ยนนะครับคุณผู้ชมนี่เปลี่ยนนะครับโดยเมื่อนำชื่อผู้ถือหุ้นรายหนึ่งไปค้นปรากฏว่าไปพบว่าเขามีชื่อเป็นเจ้าของร้านอาหารที่ชื่อว่าซาเล้งในจังหวัดยโสธรแล้วถ้าสืบลงไปอีกนะครับปรากฏว่าไอ้ร้านอาหารยโสธรเนี่ยที่ยโสธรซาเล้งเนี่ยเคยถูกแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้ในร้านเมื่อวันที่24 ธันวาคมปี 2562ไฟไหม้ในคริสต์มาสอีฟ24 ธันวาคมปี 2562นะครับผู้ถือหุ้นเป็นคนเดียวกันนะฮะกับร้านซาเล้งที่ยโสธรและร้านนี้โรงเบียร์ณลาดพร้าวนะครับคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลที่ไปสืบค้นกันมาคุณผู้ชมครับและล่าสุดคุณผู้ชมครับผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตจตุจักรคุณอนุรักษ์เครือเฉเอมให้ข้อมูลว่าสำนักงานเขตได้เข้ามาตรวจสอบล่าสุดนะฮะที่นี่นะสำนักงานเขตเข้ามาตรวจสอบนะเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับซึ่งร้าน
โรงเบียร์ลาดพร้าวมีการขออนุญาตถูกต้องเป็นการขออนุญาต3ประเภทก็คือใบประกอบการอาหารใบประกอบการดนตรี และใบอนุญาตก่อสร้างอาคารนะครับเขาบอกว่าเข้ามาตรวจสอบเมื่อเมษายนแต่คำถามที่ต้องตอบให้ได้คือลักษณะการวางของการวางตู้ล็อกเกอร์นี่ผมตั้งเป็นคำถามนะผมไม่มีความรู้นะเดี๋ยวผมจะเอาคนที่มีความรู้มาพูดก็ได้ถามว่าการตั้งลักษณะแบบนี้ป้ายไม่มีความมืดทางออกประตูแคบไม่ถึง1 เมตรที่พี่จุสันติวิธีเป็นคนไปนักข่าวอาวุโสรุ่นใหญ่เนี่ยเคยทำงานร่วมกันพี่จุน่ารักมากเลยนะเวลาเขาสืบทีนึงเขาลงลึกมากนะคนนี้ตั้งข้อสังเกตเหล่านี้หมดถูกไหมเนี่ยแล้วถ้าสมมุติเกิดที่ท่านโทษนะฮะทางเขตบอกว่าใช่ไหมผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตจตุจักรท่านให้ข้อมูลบอกว่าลงไปตรวจสอบเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมางั้นสิ่งเหล่านี้คือณเมษายนตอนไปตรวจอ่ะมันถูกต้องทั้งหมดใช่หรือไม่รู้ก็ต้องมีหลักฐานมาชี้ชัดเจนว่าโอเคได้ตรวจสอบแล้วชัดเจนแต่พอหลังตรวจเสร็จปุ๊บเขาไปดัดแปลงหรือเปล่าผมไม่รู้เอาล็อกเกอร์ไปวางไว้หรือเปล่าผมไม่รู้เอาโต๊ะขายลูกอมมาขวางทางหรือเปล่าผมไม่รู้แต่นั้นคือข่าวที่มันออกมาแล้วมันทำให้เกิดข้อสงสัยได้ไงครับว่าสถานที่พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวอย่างที่พี่จักริดบอกหรือเปล่าว่าโอเคมันจะมีมาตรฐานอยู่ใช่ไหมครับทางออกประตูหนีไฟมันต้องเท่าไหร่ยังไงสามารถที่ระบายคนใช่ไหมภายในกี่ร้อยคนต่อนาทีอย่างเงี้ยมันจะมีมาตรฐานของมันอยู่ทำตรงตามนั้นหรือเปล่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้เพราะไม่งั้นนะถอดบทเรียนถอดอยู่นั่นแหละก็ไม่รู้ถอดยังไงอีกครับ2 คนนี้เขาเกือบแล้วเขาเห็นคนที่เจ็บคนที่ตายเนี่ยนี่นั่งอยู่ตรงเนี้ย2 คนเนี่ยเขาเห็นแล้วมันจะฝังอยู่ในเป็นตราบาปในภาพนี้คงน่าจะหลอนในชีวิตของคุณตลอดไปอ่ะแล้วผู้ที่เสียชีวิตอะพี่ครอบครัวเขาอะไม่รู้ครับก็คงต้องมาถอดบทเรียนนะฮะทางด้านของการคุ้มครองคุณผู้ชมครับมีข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะทุกท่านรองเลขาธิการด้านกฎหมายและตรวจสอบนะฮะของคปภ.คุณอดิศรพิพัฒน์วรพงศ์ท่านบอกว่าจากการตรวจสอบข้อมูลด้านการประกันภัยเบื้องต้นพบว่าสถานประกอบการดังกล่าวได้จัดทำประกันอัคคีภัยกับบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนโดยมีระยะเวลาคุ้มครองระหว่างวันที่18 มีนาคม 69 จนถึง 18 มีนาคม 70 เพราะฉะนั้นยังอยู่ในประกันนะครับรวมทุนประกันภัยทั้งสิ้นทั้งหมด40 ล้านบาทครับครอบคลุมความคุ้มครองสิ่งปลูกสร้างส่วนปรับปรุงต่อเติมอาคารเฟอร์นิเจอร์สิ่งตกแต่งนะฮะติดตั้งถาวรรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าและสต็อกสินค้าคุณอดิศรทางคปภ.บอกว่าคุ้มครองเฉพาะฟังนะฮะเฉพาะตัวร้านและทรัพย์สินภายในร้านไม่ได้คุ้มครองผู้เสียหายหรือผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตครับนี่ถังดับเพลิงวางตรงนี้แขวนแบบนี้ถูกไหมพี่จักริดเอาด้วยความเคารพเอาภาพเมื่อสักครู่นี้นี่ถังดับเพลิงก็ถ้ามาตรฐานจริงป้ายนะครับมองเห็นอันนี้ป้ายมองเห็นแน่นอนตามมาตรฐานนะครับความสูงก็ต้องสามารถหยิบจับได้ไม่เกิน1.50 ก็คือความสูงจากระยะนะครับของหัวถังนะโอเคอันนี้มองดูก็โอเคน่าจะถูกต้องนะครับจากระยะนะครับแล้วก็ป้ายเขาก็ติดถูกต้องอันนี้สำหรับถังดับเพลิงนะครับอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมพอมาพูดถึงถังดับเพลิงแล้วเรามีถังดับเพลิงตรงนี้นะครับไหนๆพี่จักริดก็มาแล้วอยากให้พี่จักริดสาธิตคือมันดูเหมือนแบบเฮ้ยจะมาสาธิตจริงๆพอถึงเวลาหน้างานจริงๆมันตกใจนะแบบวิธีการใช้ดับเพลิงที่ถูกต้องจริงๆครับพี่สาธิตให้เราหน่อยสมมติเกิดเราต้องอยู่ในเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ให้พี่อธิบายให้บีมีใครอ่ะพี่บีไปช่วยพี่ให้พี่ช่วยหน่อยคือเดี๋ยวให้ทีมงานจัดภาพถังดับเพลิงนะอันนี้อธิบายเลยครับถังดับเพลิงจริงๆแล้วก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าสถานที่ที่มีแต่ละที่นะครับก็ซื้อมาแต่ละประเภทไม่เหมือนกันวันนี้เราเห็นตรงนี้เป็นถังดับเพลิงประเภทที่ชนิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับชนิดที่เป็นสูตรเคมีน้ำนะไอตัวที่มันอยู่ในภาพขาวก็คือผงเคมีแห้งนะครับมันก็มีความแตกต่างกันลักษณะของสารดับเพลิงเนาะคราวนี้ก็อยู่ที่ว่ากฎหมายไม่ได้บอกนะครับกฎหมายไม่ได้บอกว่าจะต้องเจาะจงและเลือกใช้อันนี้แต่กำลังจะบอกว่าถ้าเกิดมันเหมาะสมกับเชื้อเพลิงประเภทนี้ควรจะต้องเข้าใจมันว่าอันนี้คือถังดับเพลิงที่เหมาะสมกับคอมพิวเตอร์
นะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ประชาชนก็ยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับบวกกับถังดับเพลิงนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่านะครับ พี่กิจโทษทีประชาชนไม่เข้าใจเราพอนะเขาเข้าใจได้ แต่สถานประกอบการเขาต้องเข้าใจไหม สถานประกอบการ เขาต้องเข้าใจไหม นะครับทุกที่ดีกว่าฮะ ทุกที่ นะครับ เขาต้องเข้าใจไหม ทุกที่ก็ต้องเข้าใจนะครับเข้าใจว่าเฮ้ยครัวในเวลามันไหม้มันคือเชื้อเพลิงประเภทไรแล้วก็มัน ต้องใช้ถังแบบไหน ถูกต้องฮะโรงพยาบาลควรจะต้องใช้แบบไหนอันนี้มันต้องเข้าใจหมดนะครับถังดับเพลิงมีหลายประเภทที่มันจะต้องอยู่กับที่เหมาะสม มันก็จะถูกแบ่งโซนว่ามันเหมาะกับประเภทไหนครับ โอเค ครับ ไม่เป็นไรพี่สาธิตต่อ การใช้งานง่ายๆนะครับแต่หลายคนนั้นก็เข้าใจผิดกันอีกเยอะมากเลยว่าถังดับเพลิงนั้นโยนไปเลยครับว่าใช้ไม่เป็นนะแล้วก็ให้มันระเบิดจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับถังดับเพลิงเนี่ยไม่ควรที่จะไปอยู่ในกองไฟแล้วทำให้มันระเบิดเองมันไม่มีนะครับแต่นะครับวิธีการใช้ง่ายๆดึงปลดกดสายนะครับหลายคนบอกไอ้ดึงปลดกดสายมันดึงยังไงครับสายที่มีอยู่เนาะนะครับสายที่มีอยู่นะครับมันมีสายล็อกถ้ายกถังเขียวขึ้นมาวางอันนี้บังจอเนี่ยถังเขียวมาวางนี่ก่อนก็ได้นะครับอันนี้คือกายภาพของตัวถังนะครับไม่ต้องมองแบนก็ได้ถังที่มีอยู่ก็จะมีสายใช่ครับพอมีสายขึ้นมาปุ๊บนะครับก็จะมีคันบีบมีตัวสลักล็อกนะครับคันบีบตัวนี้อยู่นะสายที่มีอยู่เขาบอกว่าดึงสายออกก่อนนะครับแล้วก็ปลดสลักนี้ทิ้งไปนะครับปลดแค่นี้จริงๆแล้วมันก็มีสายเคเบิลล็อกไว้อยู่เพื่อไม่ให้สลักมันดิ้นหลุดออกไปนะครับแต่นี่คือมันหลุดไปแล้วเนาะเราก็เนี่ยอันนี้คือการปลดแค่นี้กดปุ๊บมันก็ออกเลยทันทีนะ โอเค ดึงปลดกดสายนี่คือ ดึงปลด ครับกดดึงสายออกปลดสลักทิ้งกดคันบีบ4ก็สายแค่นั้นเองนะครับขอใส่ไว้ก่อนนะเดี๋ยวลั่น พี่ต้องปลดช้าๆ นะครับแป๊บหนึ่ง ช่างภาพผมกำลังงงอยู่ นะ พี่ โอเคแต่ไม่ต้องไปบีบนะอันนั้นคือหมายความว่าปลดอย่างเดียวนะครับ นี่ นั่นคือดึง เดี๋ยวเอากล้องนี่ โอเคฮะ นี่ นะครับ เอากล้องไหนกล้องนี้นะกล้องเบอร์เลข4 ครับ ประมาณนี้ใช่ไหมโอเคสลับมาอย่างนี้ ครับ ดึง ดึงสายออกก่อน ดึงสายออกก่อน ครับดึงสายออกก่อน ให้ผมทำหรือพี่ทำ พี่ทำดีกว่าครับเพราะว่าผมเบื่อแล้วฮะนะครับโอเค มันทำเยอะนะครับ เยอะแล้วนะครับ ดึงอันนี้ออกมาก่อน ครับดึงออกมาก่อน ครับแล้วก็ปลดสลักทิ้ง ปลดสลักครับ ปลดสลักก็คือดึงเลย ครับ ใช่ครับ บล็อกแค่นี้ ถ้ามันมีเคเบิลล็อกไว้อยู่นะครับมันก็คงจะต้องบิดหมุนไปให้ อ๋อ มันขาด หมุนมีเคเบิลล็อก ง่ายๆ มันไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากใช่ไหมเคเบิลเนี่ย ไม่ได้ยากนะครับ สาระสำคัญคือให้ดึงสลักออกมาให้ได้ ถูกต้อง เสร็จปุ๊บ แล้วก็กดแค่คันบีบแค่นั้นนะครับ กดลงงี้ ใช่ครับ แล้วเราก็ฉีด ปลายที่มีอยู่นั้นจับให้มันมั่นคงแค่นั้นเองแล้วก็ โอเค ฉีดก็ไปที่ฐานของไฟฐานของ ฉี ไฟ ดที่ ก็ไม่ใช่ ฐาน เปลวไฟนะฐานของไฟคือวัสดุใดที่มันเกิดการลุกไหม้ก็คือฉีดอันนั้นนะครับไหม้ไม้ฉีดไม้ไม่ใช่ไหม้ไม้ฉีดเปลวไฟยังไงก็มันก็ไม่มีตัวตน มันคือแค่พลังงาน อ๋อให้ฉีดที่ฐาน ครับฉีดที่ฐานของมันนะครับสารดับเพลิงก็ได้เข้ามี สมมุติไหม้นี่อยู่ ครับผมก็ควรจะต้อง ฉีดตรงไหน ฉีดที่ ที่ฐาน ของมันก็คือฐานไม้ แผ่นไม้ครับ นะโอเคนะครับฉีดเปลวไฟไม่มีโอกาสดับแน่นอน อันนี้ ต้องฉีดที่ฐาน ของมันใช่ครับถูกต้อง ถ้าโต๊ะนี้ไหม้ โต๊ะไหม้ก็ต้องฉีดที่โต๊ะนะครับแต่โต๊ะตรงไหนที่มันไหม้มันไม่ได้ไหม้ข้างล่างมันไหม้ข้างบนก็คงต้องฉีดข้างบน อ๋อ ใช่ไหม โอเค แค่นี้เองครับ แหล่งเพลิง ถูก แหล่ง ต้อง เชื้อเพลิงของมัน ครับแล้วฉีดในยระยะการเข้าถึงของมันก็คือประมาณพื้นฐานเลยนะเมตรครึ่งไม่เกิน3 เมตร ระยะในการเข้าถึงนะเมตรครึ่งไม่เกิน3 เมตรคำว่าเมตรครึ่งไม่เกิน3 เมตรคือหน้าจอของเราตอนนี้คือ3 เมตร ประมาณ นะครับ 3 เมตร รังสีความร้อนไม่กระทบกับตัวเรา แล้วก็ผิวหนังไม่ทำให้รู้สึกร้อนได้ เราสู้กับมันได้นะแสดงว่าโอเคมันคือไฟขั้นต้น แต่ถ้าเกิดบอกว่า5 เมตรยังร้อน6 เมตรยังร้อนก็แสดงว่าไฟมันสูงเกินละนะครับไฟมันสูงเกินไฟมันมีพลังงานที่กว้างขึ้น มันก็ทำให้เราไม่สามารถจะเอาถังประเภทนี้ฉีดดับได้เพราะอะไรครับ จริงๆแล้วมาตรฐานของมันก็คือมาตรฐานของเขาเรียกว่า Fire Rating หรือตัว 6A20B คำว่า 6A20B เนี่ยเป็นมาตรฐานของมอก.ไทยของเราก็ระบุไว้นะครับว่าเฮ้ยถ้าคุณมีตัวเลข 6 ตัวเนี้ยนะครับคุณมีตัวเลข 6 ตัวเนี้ยคุณสามารถฉีดกองไฟที่เขารับรองได้อยู่ประมาณสักไม้200 กว่าชิ้น สมมุติที่เขาทดสอบประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดบอกว่าเจอ 2A ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณแค่นะครับ60 ชิ้นสมมุติอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คืออนุมานไว้เฉยนะครับประมาณนี้เชื้อเพลิงก็มีอยู่นะครับที่เห็น ทั้งหมดที่พี่จะเก็บพูดมาทั้งหมดนะครับเราจำไม่ได้หรอกครับ เรารู้อย่างเดียวว่า คือถ้ามันมีถังอะไรอยู่ตรงนั้นนะใช่ไหมพี่บีเอาตรงๆถังมันอยู่ตรงนั้นใช่ป่ะพี่กันเขาป่ะถ้าเราเจอถังปุ๊บเรารู้อย่างเดียวก็คือเราคว้าถังมาแล้วเอาที่พี่จักริดพี่เอ็กซ์สอนอย่างเดียวคือดึงถอดสลักฉีดที่ไหนฉีดที่ฐานจบส่วนมันมีเรตติ้งอะไรยังไงพี่จักริด ไม่มีใครไม่มีใครอ่านแน่นอน ไม่มีเพราะฉะนั้นสถานที่มันต้องชัดเจน ครับ นะครับโอเคอันนี้คือเราไม่ฉีดเพราะว่ามันมีเป็นเคมี ใช่ครับอันนี้คือของเหลวที่มันเป็นเคมีสูตรน้ำ
โอเค เคมีสูตรน้ำก็เหมาะสมกับอะไรครับเชื้อผ้าไม้กระดาษมันก็บอกชัดเจนเลยครับแต่มันมีเชื้อเพลิงประเภทอะไรบ้างฮะเนี่ยนะครับ A B C D K นะครับ A ปอนุ่นผ้าฝ้ายไม้กระดาษยางพลาสติก B ของเหลวไขข้นทินเนอร์จาระบี LPG NGV น้ำมันพืช C อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีกระแสไฟฟ้าประเภท D คือโลหะติดไฟอ่ะ อาจารย์ ครับ อาจารย์นี่สุดยอดจำได้ทุกอย่างเลยอาจารย์ โอเค อันนี้คือที่เรามันคือวิชาชีพของผม ผมก็ต้องรู้แล้วผมก็ไปบอกกับประชาชนอย่างนี้ แต่ประชาชนเข้าใจไหมฮะ ยาก นะครับโอเคก็คงจะต้องไม่ต่อไปมั้งครับ โอ้ยไม่ โอเคนะฮะ เราสารอันนี้อันที่ฉีดในนี้ได้ในห้องส่งนี้ได้ตัวไหน ครับฉีดตัวนี้ได้ครับ ฉีดตัวนี้ได้ อันนี้คือเราเดี๋ยวเอาลงแล้วก็ลองมาฉีดตัวนี้ ยกนี้เลย ครับ ใช่ไหม ยกเลยฮะยกเลยครับผมนะครับช่วยกันทำอาหารกินนะฮะ โอเค ครับคราวนี้ดูครับดึงปลดกดสายเหมือนกันครับลองให้ลองเดี๋ยวให้พี่เขาทำนะครับลองดูฮะอันนี้ง่ายๆเลยครับดึงสายออกที่มันจุดล็อกไอ้ถังตัวนี้คือถังชนิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คำว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซที่มีความหนักกว่าอากาศด้วยนะก็คือฉีดไปปุ๊บมันก็แขวนลอยอยู่ด้านล่างนะครับแขวนลอยอยู่ด้านล่างปุ๊บเนี่ยครับธรรมชาติของก๊าซที่มีอยู่เนี่ยมันก็เข้าไปปกคลุมออกซิเจนที่มนุษย์เราทุกคนบอกว่าเวลาก้มตัวต่ำมันก็คือเป็นเรื่องของการที่ก้มเพื่อหาออกซิเจนแต่ถ้าเกิดเราเห็นนะครับพื้นที่ตรงไหนที่มีไฟไหม้เกิดขึ้นก๊าซตัวนี้มันจะเข้าไปปกคลุมออกซิเจนอันนี้คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โอเคไหมฮะ เพื่อที่จะ ถูก ฆ่า ต้อง แหล่งออกซิเจ ใช่ น ครับ เพื่อไม่ให้มันไหม้ต่อได้ ถูกต้องไม่เชื่อลองดูเดี๋ยวก็นี้ลองฉีดดูฮะฉีดกล้องทุกตัวได้เลยเอาจริงๆฮะผมบอกให้เลยครับ กล้องผมหลายตังค์อะเนี่ยทีเนี้ย ไม่เป็นไรฮะวันนี้ไม่พังพรุ่งนี้ไม่รู้ ไม่ ประมาณนี้ก็เราบอกงี้ครับว่าไอ้สิ่งที่เราอยากให้ทดลองคือก๊าซตัวนี้จริงๆแล้วมันเหมาะสมกับบางประเภท เช่นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทางการแพทย์มันมีหมดแล้วมันดีแล้วมันได้ แต่ต้องอยู่ในพื้นที่ภายใต้การควบคุมหรือจำกัดของมันมันไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยฉีดได้ในที่โล่งแจ้งถ้าเกิดไม่มีความชำนาญยังไงก็ไม่ดับอันนี้ก็เหมาะสมนะลองดูก็ได้ครับลองกดสักปื้ดหนึ่งครับ เอางี้ กล้องหนึ่งตัวนะ พี่บีจะปืดก่อนให้สาธิตแบบมืออาชีพเขาทำกัน หรือจะเอาแบบมือสมัครเล่น มือสมัครเล่น สมัครเล่นก่อนนะครับ สมัครเล่นโอเค ครับ ปลด ครับ ผมไม่หันนะครับ นะโอเคฮะ ถูกไหม ลองดู ครับผม ปลดแล้วนะ ครับผม พี่การพี่เพ่ยดูนะเผื่อเราจะต้องเจอเหตุการณ์นะ โอเคครับ นี่นะปลดมา อ่ะ ฉีดไปตรงไหนได้พี่ ปลดสลักทิ้งครับ ถ้าจะฉีดไปตรงไหน ฉีดตรงไหนก็ได้ฉีดข้างล่างก็ได้ครับ ฉีดกล้องก็ได้ครับ ฉีดข้างบนก็ได้ครับ ฉีด ข้าง มา ล่าง ที่ ก็ได้นะค ที่ รับ ก็ได้ ได้หมด ฉีดที่พี่เอ็กซ์ไง ได้ ได้ครับ อันนี้พอปลดออกมาแล้วนะครับถอดสลัก ครับ ปึก ครับ แล้วลองกดคันบีบดูครับแล้วพุ่งขึ้นบนก็ได้ครับ พุ่งขึ้นบนนะครับ พุ่งขึ้นบนฮะ เอาพร้อมนะครับ นะครับมันก็คือไดไอซ์ อ๋อ นะครับมันคือไดไอซ์ก๊าซตัวนี้จริงๆแล้วนะครับเนี่ยก๊าซตัวนี้มันเป็นก๊าซที่มีความเย็นด้วยอุณหภูมิลบ แต่มันก็มีผลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินเพราะมันคือคาร์บอน ฮะ แต่ก็ไม่ใช่บอกว่าทำให้มนุษย์เรานั้นเสียชีวิตลงทันทีนะก๊าซพวกนี้มันก็คือไปฆ่าออกซิเจนที่มีอยู่ในพื้นที่ปริมาณของห้องนั้นๆที่เกิดไฟไหม้แค่นั้นเองครับ แล้วหลักการฉีดต้องฉีดตรงที่ฐานเหมือนเดิม ฉีดที่ฐานเหมือนเดิมครับนะครับแต่อันนี้ไม่มีไฟนะเราถ้าเกิดอยากจะลองก็ได้ ไม่เป็นทาง ครับนะ ไม่ต้อง ประมาณนี้ ประมาณนี้สมมติ ครับ ผมบอกปุ๊บฉีดที่ฐาน ใช่ครับถูกต้องครับก๊าซตัวนี้มันก็แขวนลอยอยู่ อ๋อ ประมาณนี้ครับมันเป็นน้ำแข็งแห้งนะฮะ นะครับ โอเค มันเป็นน้ำแข็งแห้ง อันนี้คือ ฉีดก็ต้องระวัง ผู้ชาย ครับ ทีมงานมาผู้หญิงตัวเล็กๆมา นะต้องใส่สลักก่อนฮะลองดูครับ ไหนลองสิมันดูเหมือนง่ายนะอ่ะพี่บีช่วยผมใส่กลับมาไหนลองสิเมื่อกี้นี้พี่สาธิตเรียบร้อยแล้วใช่ไหม โอเค ตอนนี้คุณต้องทำตามโดยที่เราไม่ต้องพูด เราไม่ต้องไกด์เขา ครับผม ฮะ ไกด์หน่อยเมื่อ ว่า กี้ คุณฟังคุณเป็นทีมงานคุณฟัง อัปเดตข้อมูลเรียลไทม์อยู่ เดี๋ยวก่อนนะพี่บีนี่ขนาดยังไม่มีไฟ สมมุติเกิดเหตุการณ์จริงๆด้วยความเคารพนะครับมันไม่ได้ง่ายนะใช่ไหมพี่การพี่เพื่อนเอาตรงๆอ่ะเนี่ยสองคนเองตกใจอยู่เลยอ่ะนึกออกป่ะต้องคิดถึงสถานการณ์จริงนี่ขนาดเราม็อกอัพนะ จริงหนูยังตื่นเต้นเลย อ่ะพร้อม ก่อนที่เราสติครับเราต้องมีสติก่อน โอเคต้องมีสติก่อน สติ โอเคค่ะ ครับดูครับ โอเคหนึ่งหนูต้องเดินนี่ออกมาปึ้งอุ้ยมันเย็นจัง ดึง ดึงไง ครั อ่ะ บ เอาดึง จับนี่ครับจับ ปุ๊บ ครับผม ขยับไหมครับขยับ โอเคแล้วก็ดึงสลับออกมา ดึงสลับ ครับ สมมติ ไม่ต้องไปวางจริงๆทิ้งไปเลยครับไม่ต้องมาวาง ทิ้งไปเลยครับทิ้งไปเลย ไม่ต้องมันโยนมันทิ้งไปเลยครับ คือขอร้องนะครับไม่ต้องมานั่งพิถีพิถันแล้วก็วางไว้เพื่อกลัวหายเลยนะ โยน ทิ้งเลยฮะประมาณนั้น มีใหม่ครับ ครับ ได้แล้วหนูก็กด ครับ ใช่ไหมนะ กด กดแรง โอเค โอ ค่ะ เค ประมาณนี้ คุณทำไฟสตูพังละ
คือการ์ดตัวนี้มีแรงดันอยู่ที่นะครับ850 ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับที่มันถูกขับออกมาแต่ก็ลดโลเพเชอร์แล้วนะครับลดให้กระบอกของมันนั้นให้จาก800นะครับ800 ปอนด์นะที่มันดันออกมาเนี่ยนะครับก็ลดโลเพเชอร์ออกมานะครับเพื่อให้เราจับได้แต่เราต้องจับให้มั่น พี่กัน นะครับประมาณ ลองหน่อยไหมลองหน่อยพี่กันลองหน่อยนี่ต้องบอกเลยนะเขาเข้าไปช่วยคนนะออกมาแล้วไปช่วยคนนะคุณผู้ชมลองคิดภาพตามนะไอ้ไฟที่มันพุ่งออกมาพอมันพุ่งหายไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเห็นคนร้องอยู่แล้วเขากัดฟันเข้าไปเลยไม่รู้นะตอนเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะร้อง เสร็จปุ๊บดึงสลักออก ดึงสลักพี่ถนัด เล็งไปที่ฐานของไฟ ครับ โอเคได้ไหมมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ครับไม่ได้ยากครับ แต่พอมีเหตุจริงเนี่ยวางถังดับเพลิง อยู่กับตรงที่ไฟเนี่ยฮะ ขอบคุณมากพี่กันเชิญครับขอบคุณครับ โอเคฮะ พี่จักริดขอบคุณครับอย่างว่านะครับคุณผู้ชมครับพอเกิดเหตุการณ์จริงๆพูดตรงๆนะถ้าไม่ใช่เป็นแบบมืออาชีพ professional จริงๆอ่ะมันตื่นเต้นเนาะมันน่ากลัวเนาะแล้วบางทีมันเอาละมันถึงต้องมีการซ้อมนะแล้วก็ทวนนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเหตุการณ์อย่างเพลิงไหม้บนเครื่องบินอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่ของเขาซ้อมมาพวกflight attendant พวก air hostess เขาจะซ้อมมาอย่างดีแล้วหลายต่อหลายครั้งที่มันเกิดเหตุแล้วมีการอพยพออกมาภายใน90 วินาทีนะ200-300 คนภายใน90 วินาทีนี่คือมาตรฐานที่เขาซ้อมจนชินพอปลงมาปุ๊บทุกคนไม่ตกใจออกมานั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าผู้ประกอบการมีสติในการที่จะควบคุมประชาชนทุกท่านผมถึงถามไหมว่าตอนที่มันเกิดเหตุเนี่ยมันมีการพนักงานตะโกนมีอะไรหรือบอกให้ชุดไม่มีเท่าที่จำได้คือไม่มีถูกต้องไหมครับอ่ะก็ต้องว่ากันต่อไปคุณผู้ชมครับแต่ 3 man down เป็นวงดนตรีใช่ไหมคุณกิตนะโพสเอาไว้น่าสนใจนะครับ มาดูหน่อยคุณกิตโพสว่าอะไร คุณกิตบอกว่าอยากขอเป็น1 เสียงสำหรับในส่วนของคนที่ทำงานใช่ไหมครับในสถานที่แบบนี้นะครับทุกวันนี้สถานบันเทิงหรือว่าเฟสติวัลมันอันตรายครับเป็นสิ่งที่นักดนตรีหรือว่าคนทำงานในนั้นพยายามสื่อสารมาตลอดแต่มันไม่เป็นผลครับพูดไปก็โดนดราม่าทัวร์ลงหาว่าเรื่องมากบ้างแหละไม่มีสปิริตบ้างแหละจริงๆมีอีกเยอะนะครับทางหนีไฟไม่มีไฟรั่วบนเวทีเรื่องอากาศถ่ายเทไม่สะดวกโครงสร้างเวทีที่ไม่ปลอดภัยนะครับซึ่งพี่เจ๋งก็โดนมาแล้วพี่เจ๋งก็ตกล่าสุดตกเวทีใช่ไหมพี่เจ๋งอ่ะอาวุธอีกนะฮะอาวุธคือมีดปืนอะไรก็ว่าไปนะฮะพี่จิรากรก็โดนมาแล้วความปลอดภัยของเอฟเฟกต์อีกพวกพลุพวกควันนะอันนี้เขาบอกว่าโดนจนชินแล้วล่ะครับไหนจะตำแหน่งของครัวอีกและการระบายอากาศของครัวอีกนะครับไอตอนฝนตกเนี่ยงานสงกรานต์เนี่ยบอกไม่ฉีดขึ้นมาก็ฉีดอยู่นั่นแหละหยุดโชว์ก็โดนว่าโดนดุเสียมไฟดูดนะนี่ผมพูดเติมนะถูกไหมฉีดน้ำขึ้นมาบนเวทีก็พยายามสื่อสารมาตลอดนะครับขอแสดงความเสียใจกับเรื่องนี้จากใจจริงนะครับและหวังว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ครับขอร้องเถอะครับจากใจจริงๆใส่ใจความปลอดภัยมากกว่านี้กันเถอะครับทั้งเจ้าของทั้งผู้จัดหากมีข้อติเตียนหรือสิ่งใดเปิดใจฟังกันก่อนนะฮะก่อนจะหาว่าพวกเราเรื่องมากเถอะครับคุณกฤษแล้วต้องบอกงี้นะฮะไม่ต้องเข้ามานะไม่ต้องมาเข้าใจกูก็ได้ในข่าวที่ผมโวยวายเรื่องพลุกับเรื่องเวทีเปียกฝนตกแต่อยากให้ลองดูในวันที่มาโวยวายบอกว่าพวกนักดนตรีไม่เล่นแม่งไม่เฟี้ยวอะไรนะเหมือนวงนั้นวงนี้ไม่สปิริตพวกผมไม่ได้เล่นไม่ได้ครับใช่ปะแต่ถ้าพวกผมเพิกเฉยมันจะมีปัญหาตามมาครับพวกผมแค่อยากจะเริ่มเปลี่ยนแปลงแค่นั้นมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนที่ยุคผมก็ได้แต่อยากให้น้องๆที่ตามมาไม่ต้องมาไฟช็อตบนเวทีหรือตกเวทีหรือไฟไหม้อีกแล้วครับขอบคุณคุณกิต 3 Man Down ที่โพสต์เรื่องนี้คุณผู้ชมและสิ่งที่น่าเศร้าสำหรับประเทศไทยเอาตรงๆนะเชื่อไหมหลังจากนี้ผมว่าผมพูดไปพี่จักรีก็คงจะเห็นด้วยพี่มีนพี่ดีจะเห็นด้วยคืออะไรรู้ไหมเดี๋ยววันข้างหน้าเราจะมาถอดบทเรียนกันอีกวันข้างหน้าเปลี่ยนแค่ชื่อสถานที่เปลี่ยนแค่วันที่เปลี่ยนแค่จำนวนคนปรับแต่งนิดหน่อยแต่พล็อตเรื่องราวเหมือนเดิมฝากเอาไว้ให้คุณผู้ชมได้คิดมันมีคำพูดคำหนึ่งเนาะเขาบอกว่าวัวหายแล้วล้อมคอกไอ้นี่วัวไปหมดคอกแล้ว
ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะล้อมเมื่อไหร่ ไม่ได้พูดด้วยอารมณ์ แต่พูดด้วยข้อเท็จจริง จากการทำข่าวมาหลายปี เปลี่ยนแค่พล็อตเปลี่ยนหมายถึงว่าเปลี่ยนแค่คาแรคเตอร์แค่คนพล็อตเหมือนเดิม ขออนุญาตนะครับ อันนี้มอบให้นะครับ ขอบคุณนะครับพี่เอกครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับพี่มีนพี่บีขอบคุณครับอันนี้คือเม็ดอมซิงค์พลัสครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจาก Creator Pharma นะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินนะฮะจาก Creator Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจาก Creator Pharma 9-60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเรื่องจริงที่น่าเศร้าผมบอกได้เลยยาดมสมุนไพรตามังกรทองจากอันโอสถนะครับขอมอบให้นะครับขอบคุณนะครับท่านละ1 แพ็คนะครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับพี่เอกครับขอบคุณครับพี่มีนพี่บีขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับอันโอสถนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆครับ ต่อกันที่ผงปรุงรสครับสนับสนุนโดยผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติครับปรุงอร่อยได้รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทำใจนะครับต้องรสหนึ่งนัมเบอร์วันครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok กูเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับรสหนึ่งที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับมอบรสหนึ่งให้ท่านละ1 แพ็คเลยนะครับขอบคุณมากครับพี่เพยพี่กันครับขออนุญาตครับพี่กันขอบคุณมากครับมอบให้นะครับพี่เอ็กขอบคุณครับพี่มินพี่ขอบคุณครับพี่บีครับขอบคุณครับ นี่คือรสหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับต่อกันที่เติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบนนะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นหอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวนะครับทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบนหอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทครับได้มากถึง165 กรัมสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับขอบคุณบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบนนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับแล้วขอมอบให้ท่านละ1 แพ็คเลยนะครับพี่เอ็กนะครับพี่มีนพี่บีครับนี่ของดีเลยนะครับขอบคุณครับลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่นะครับขอบคุณมากครับท่านละ1 ซองไปเรียบร้อยเลยนะครับต่อกันที่เพราะห้องน้ำที่ดีสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีนะครับคุณผู้ชมแอปซิโรโนนะครับผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนนะครับมีให้เลือกใช้งานแบบทั้งแผ่นชีทแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำนะครับด้วยแอป Urinal หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com นะครับร้าน Thai Detergent นะครับคุณผู้ชมขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับโทษนะฮะมอบให้ท่านละ2 แพ็คเลยนะครับ2 ซองนะครับจากแอป Urinal ครับขอบคุณมากครับนี่มอบให้ครับขอบคุณครับนี่ฮะขอบคุณมากครับพี่เพยนะครับขออนุญาตครับส่งต่อให้พี่เอ็กด้วยครับขอบคุณครับพี่มีนและพี่บีขอบคุณมากๆครับพี่บีครับขอบคุณมากครับต่อกันที่พบกับนวัตกรรมใหม่นะครับ BrainTech Tri-Screen นะครับนี่คือจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานได้พร้อมกันถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับใน Facebook อย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ BrainTech Tri-Screen นะครับขอบคุณมากครับนี่ฮะจอเสริมสุดล้ำพี่เพยมันจะคงติดตาไปอีกนานเลยนะใช่พี่กันอยากจะฝากอะไรบ้างทิ้งท้ายกับสถานประกอบการนี้แล้วแต่อยากจะพูดอะไรอยากจะ
ก็อยากจะฝากถึงสถานประกอบการอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเราอาจจะมีเป็นจอ LED ของร้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอยากให้แบบว่าทำเป็นคลิปแนะนำก็ได้แนะนำร้านก่อนการเริ่มการแสดงหรือว่ามีการติดวิธีการเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยให้โชว์ขึ้นเป็นช่วงวิธีทางออกหนีไฟทางอะไรเงี้ยอธิบายให้ชัดเจนอะไรเงี้ยแล้วก็การติดไฟติดอะไรกับป้ายทางออกประมาณนี้ครับอันนี้ชัดเจนพี่กันเหรอครับ ก็อยากจะฝากถึงนักท่องเที่ยวแต่ละคนครับให้มีสติให้ดีทุกคนในเวลาเกิดเหตุครับผมให้ตั้งสติก่อนประมาณนี้ครับ ครับ มุมของกู้ภัยครับพี่บีก่อนไหมอยากจะพูดอะไรไหม ก็นะครับอยากให้นักท่องเที่ยวแต่ละคนนะครับมีสติเนาะมีสติครับสังเกตนะครับเวลาเราเข้าไปในสถานบันเทิงแต่ละที่นะครับว่ามีทางหนีที่ได้ตรงไหนบ้างนะครับมีทางออกหนีไฟไหมทางดับเพลิงอยู่ตรงไหนบ้างนะครับอยากให้สังเกตและมีสติครับก็พวกผมในทีมของนักดับเพลิงเลยครับก็เวลาไปเคสก็ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียนะครับก็อยากบอกทุกคนว่าเวลาไม่ว่าจะไปเที่ยวไปโรงแรมหรือไปที่ไหนครับก็ให้สังเกตที่ไม่ใช่ที่เราคุ้นเคยให้สังเกตว่าทางออกฉุกเฉินบันไดหนีไฟอะไรเงี้ยอย่างไปโรงแรมเงี้ยเราเคยอยู่ห้องนี้บันไดหนีไฟอยู่ฝั่งไหนเราควรสังเกตให้ชัดเจนกรณีมันเกิดเหตุฉุกเฉินนี่ครับสติเท่านั้นครับไม่ต้องรีบลนแต่ขอให้มีสติและใจเย็นๆครับครับผมพี่จักรครับอาจารย์เชิญครับก็ขอเป็นตัวแทนในนามของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกรุงเทพมหานครนะครับว่าจริงๆแล้วเป็นหน่วยงานรัฐที่ดูแลประชาชนโดยตรงของกรุงเทพมหานครก็อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์หมายเลข199นะครับเป็นเบอร์ฉุกเฉินที่เวลาเกิดเหตุเดือดร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยวัตภัยหรือภัยที่เกิดขึ้นตามพระราชบัญญัตินะครับกำหนดไว้อันนี้เราพร้อมเสมอนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนั้นเปลี่ยนแปลงด้วยกันเรื่องของความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับหน่วยงานดับเพลิงพร้อมที่จะให้ความรู้พร้อมที่จะนำไปนะครับเผยแพร่แต่เราต้องเปิดรับซึ่งกันและกันนะครับองค์กรบางองค์กรก็ไม่มีเวลาที่จะให้เหล่านั้นได้ไปถ่ายทอดก็ควรจะต้องเปิดรับนะครับเวลานั้นเป็นเวลาที่สำคัญนะครับมันจะช้าเกินไปนะก็ฝากไว้ในส่วนของสำนักป้องกันพร้อมเสมอที่จะช่วยดูแลพี่น้องประชาชนและเคียงข้างประชาชนนะครับคู่คนกรุงเทพมหานครให้เกิดความปลอดภัยดีนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้คุณผู้ชมสรุปสั้นๆนี่คือมุมของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มุมของกู้ภัยนะครับเขาสามารถที่จะพูดในมุมของตัวเองได้เท่านั้นนะครับอะไรที่มันเลยขอบเขตของเขาไม่สามารถที่จะพูดหรือวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นในมุมอีกมุมหนึ่งซึ่งแน่นอนเรื่องนี้ต้องมีการขยี้แล้วก็ตรวจสอบลงไปก็คือเรื่องของผู้ที่เกี่ยวข้องในการดูแลสถานประกอบการเหล่านี้นะฮะผอ.เขตนะสำนักงานเขตถูกต้องไหมครับก็ต้องหาคำตอบนะผมเชื่อว่าหลังจากนี้แหละครับสื่อเองสังคมเองก็ต้องตั้งคำถามและต้องการคำตอบให้มากที่สุดกับผู้ที่เกี่ยวข้องในการเข้ามาดูแลในส่วนนี้นะครับว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีการผ่านในการตรวจมาตรฐานอะไรยังไงซึ่งตอนนี้เลยไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับเราเลยพูดเยอะยังไม่ได้แต่วันนี้แค่ในมุมของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์กับมุมของกู้ภัยที่เกิดขึ้นนะครับแล้วผมเชื่อว่าหลังจากนี้แหละครับจะมีอัปเดตมากยิ่งขึ้นและอีกครั้งหนึ่งนะครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียและผู้ที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของทุกท่านครับขอบคุณครับทั้งหมดที่คุณถมไม่เถียงครับลาผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ